สมัยก่อนน่ะคนกลัวผีเพราะว่าเขาอาจจะมาในรูปลักษณ์ของตอนที่เขาตายสภาพแบบไหนเขาออกมาแบบนั้นแต่ทุกวันนี้ครับความกลัวของคนมันเปลี่ยนไปแล้วคนกลัวคนมากกว่าผีคนน่ากลัวกว่าผีครับไปอยู่หลังไมค์ช่วยพี่ป๋องเราก็ได้มีโอกาสเข้าไปแจมนิดหน่อยในฐานะน้องใหม่จนกระทั่งวันหนึ่งพี่ป๋องแกเรียกชื่อผมคุณผู้ฟังจำชื่อเด็กคนนี้ไว้นะครับนี่แจ็คสายสิญจน์แฮ่เราอยู่มาเข้าสถานีบ่อยจนพูดไมค์ได้อะไรได้แล้วครับพอมาถึงปุ๊บห้องจัดรายการพี่ป๋องวางกล่องปุ๊บไอ้แจ็คมึงจัดรายการเดี๋ยวกูมีธุระเหมือนแกถีบผมลงน้ำแล้วแกไปเลยครับให้ผมว่ายน้ำเองอ่ะคนเพจมาด่าแบบด่าแรงอ่ะจัดรายการนี้ไปกินนมแม่นอนไปก็เป็นประสบการณ์ใหม่ของการจัดรายการตอนนั้นเก่งและเกเรงานการไม่ทำทุกครั้งที่มีการประชุมกันพี่ป๋องก็จะด่าทำไมด่าแต่เราอ่ะเอางี้ครับพี่ผมขออนุญาตพิจารณาตัวเองครับผมขอลาออกมารู้เอาตอนที่สูญสิ้นแล้วทุกสิ่งทุกอย่างที่เคยมีอะไรเงี้ยไม่เหลืออะไรแล้วอะไรเงี้ยอะไรที่มันทำให้เกิด The Ghost ครับเราทำได้มากที่สุดคือการจัดรายการผีคอนเซปต์ของผมคือคลื่นสยองของคนรุ่นใหม่พอรายการมันถูกรันไปเรื่อยครับคนก็เริ่มเข้ามาฟังมากขึ้นจนกระทั่งปีนี้ครับปี2568ไม่มีคืนไหนที่ต่ำกว่า 100,000 คนเคยถามพี่ป๋องไหมครับว่าจริงๆวันนั้นน่ะไปเที่ยวหรืออยากให้เราบินเป็นคำถามที่อยากถามเหมือนกันคุณกำลังรับชมรับฟังคลิปร้อนๆจาก The Ghost Radio สนับสนุนโดย History ช่องซ่องโทเปียถ้าเป็นปกติพี่แจ๊คก็จะทำแค่เสาร์อาทิตย์ใช่ครับรายการจะจัดแค่เสาร์อาทิตย์ครับวันธรรมดาก็จะวิ่งงานอย่างเงี้ยครับวิ่งงานเดือนนี้ก็โปรโมทหนังซะเป็นส่วนใหญ่ครับข้างบ้านครับมันแต่เพิ่งเข้าเลยใช่ไหมฮะเพิ่งเข้าวันที่4ที่ผ่านมาครับมันมายังไงอ่ะพี่แจ๊คข้างบ้านอ่ะหมายถึงว่าทำไมอยู่ๆมันเป็นเรื่องที่เขามาเล่าอ่ะใช่ครับมันเป็นเรื่องที่เขามาเล่าแล้วก็คุยโปรเจกต์นี้มา2 ปีแล้วครับกว่าจะเป็นข้างบ้านหมายถึงเป็นเรื่องเล่าตั้งนานแล้วใช่ครับเป็นเรื่องเล่านานแล้วครับนานแล้วแต่มันเล่าจบไปแล้วแต่เขาใช้เวลาเล่าทั้งหมด4 ปีละ1 เรื่องมีข้างบ้านมีกลับบ้านมีปฐมบทมีปัจฉิมบทจากเรื่องเดียวครับเรื่องบ้านของเขาที่เขาซื้อบ้านแล้วเขาโดนผีหลอกออกไปไหนไม่ได้ครับแล้วทุกวันนี้เขาก็อยู่บ้านเขาไม่ได้อยู่บ้านหลังนี้นะครับย้ายไปอยู่บ้านอีกหลังหนึ่งแล้วน่าจะขายได้แต่มันมีเรื่องนี้มีผลกระทบกับชีวิตเขาไปเลยครับเพราะว่ามันค่อนข้างที่จะซับซ้อนทำไมเรื่องนี้ถึงกลายมาเป็นหนังเพราะอะไรอ่ะจริงๆแล้วมันมีการพูดคุยกันหลายเรื่องครับปรากฏว่าพุ่มกับพี่โขมเขาชอบด้วยความที่มันมีสตอรี่ครับเพราะว่าคนเล่าใช้เวลา4 ปีในการเล่าเรื่องมันเกิดขึ้นในบ้านแล้วผีที่เจอมันไม่ใช่ผีในบ้านแต่มันเป็นผีข้างบ้านแล้วก็ผีข้างบ้านเนี่ยมาวุ่นวายกับครอบครัวเขามันก็เลยเกิดเป็นเรื่องนี้ขึ้นมาครับเป็นโปรเจกต์นี้ขึ้นมาแล้วก็ค่อยๆแบบฟังเรื่องเล่าเก็บเรื่องเล่าไปแล้วก็เอามาทำเป็นบทพี่โขมไปฟังเรื่องเล่าทั้งหมด4 เรื่องฟังจนอินครับแล้วก็มาเขียนบทมาทำเป็นหนังเรื่องนี้เลยครับจริงๆแล้วผมเป็นคนลงทุนทำด้วยเลยเป็นโปรเจกต์ทำโกสต์ไลท์ขึ้นมาเปิดค่ายขึ้นมาเลยครับเปิดค่ายขึ้นมาเพื่อทำโปรเจกต์เรื่องข้างบ้านโดยเฉพาะนี่คือเรื่องแรกแล้วก่อนหน้านี้ที่เขาบอกที่หยดก็เป็นเรื่องจากไม่ใช่ครับที่หยดเขาดังอยู่แล้วเขาดังจากพันทิปดังจากนิยายแล้วก็คือที่หยดนี้ไม่ใช่ใช่ไหมไม่ใช่ครับที่หยดเอามาให้เราโปรโมทให้มันคือการโปรโมทก็คือใช้วิธีการเล่าเรื่องเอาคนเขียนนิยายเอาคนเขียนเรื่องเนี้ยในพันทิปครับมาเล่าเรื่องเลยมันเริ่มจากเรื่องประสบการณ์จริงของครอบครัวเขาก่อนแล้วพอมันดังมากมันก็ถูกขยับไปเป็นนิยายแล้วมันก็ถูกเอาไปสร้างเป็นหนังซึ่ง The Ghost ก็มาโปรโมทให้มาเป็นการอยู่ในส่วนหนึ่งของการโปรโมทครับคนก็เลยอาจจะมีคนเข้าใจว่าที่หยดเป็นเรื่องมาจาก The Ghost ผมว่าตอนที่โปรโมทเขาตั้งใจอยากให้คนเข้าใจเป็นแบบนั้นให้คนเข้าใจเป็นแบบนั้นครับแผนการโปรโมทใช่ครับมันคือการโปรโมทแต่ถ้าเรื่องแรกของ The Ghost จริงๆเนี่ยนี่แหละข้างบ้านครับข้างบ้านเรื่องแรกเลยที่ทำมาเวลาเราฟังเรื่องเล่าโดยเฉพาะใน channel ของพี่แจ๊คมันจะเป็นการที่คนโทรมาเล่านะแล้วก็ไม่เห็นภาพอะไรซึ่งบางทีผมว่าเวลาคนเรามันฟังเรื่องเล่ามันจะมีภาพจินตนาการไม่เหมือนกันใช่
ถูกไหม ใช่ครับแต่พอมาเป็นหนังอย่างเงี้ย ครับ มันต้องยังไงอ่ะพี่แจ๊คให้มันน่ากลัวหรือให้ทุกคนมองเป็นภาพเดียวกันมันยากไหมมันต่างกันไหมพี่คือถ้าเป็นหนังผมมองอย่างนี้ครับผมมองว่าผู้กำกับคือตัวคุมทั้งหมดเพราะฉะนั้นหนังเรื่องนี้มันจะถูกถ่ายทอดผ่านแว่นของผู้กำกับผ่านจินตนาการของผู้กำกับก็คือพี่โขมจะจินตนาการออกมาทั้งหมดว่าบ้านควรจะเป็นยังไงผีควรจะเป็นยังไงเรื่องราวทั้งหมดมันควรจะไปในทิศทางไหนมันคือมุมมองของผู้กำกับมากกว่าส่วนเหตุการณ์ที่มันเกิดขึ้นในเรื่องเล่าครับบางเหตุการณ์เรายังคงไว้เพราะมันสำคัญยังคงเคารพต้นฉบับคือเรื่องเล่าแต่ในหนังก็อาจจะมีการเพิ่มเติมตัดทอนบางส่วนไปบ้างเพื่ออรรถรสในการดูหนังครับพี่แจ็คเป็นหนึ่งในผู้ร่วมสร้างด้วยเหมือนกันใช่ครับฮะถามพี่แจ็คได้ไหมครับครับน่ากลัวไหมครับผมคิดว่ามันคงจะเป็นหนังผีปกติธรรมดาเรื่องนึงก็คือหนังผีที่สร้างจากเรื่องเล่าครับแต่พอหนังงานมันไปอยู่ในมือของพี่โขมแล้วแกไม่ได้ทำเรื่องผีมา9 ปีแกก็เลยเอาของมาปล่อยเอามาถาโถมใส่หนังเรื่องนี้ซะจนแบบผีมันเหนือจินตนาการไปเลยครับผีในนี้คือแกใช้ reference เอาศพคนจริงๆเอามาตั้งเป็น reference ศพคนที่ตายนานๆแล้วขึ้นอืดจริงครับแล้วก็เอามาทำเป็นอันเนี้ยเอามาทำเป็นศพขึ้นอืดเนี่ยเหมือนแบบลิ้นจุกปากตาโปนแกทำอย่างนั้นเลยเพราะฉะนั้นหนังเรื่องนี้มันมีความเป็นจัมป์สแกร์มันน่ากลัวมันเรื่องของการบอกต่อมากกว่าว่าเฮ้ยคนไปดูมาแล้วคนชอบคนดูหนังผีคาดหวังว่าจะได้เห็นผีออกมาหลอกจะได้ตกใจจะได้เจอจัมป์สแกร์ตุ้งแช่เรื่องนี้ตอบโจทย์เลยครับเพราะฉะนั้นเรื่องนี้ก็ได้เรท18 บวกครับเรท18 บวกครับนี่หนังเข้าไปสัก 4-5 วันครับกระแสเป็นไงครับดีครับรายได้ก็ตอนนี้วันเนี้ยที่เราคุยกัน35 ล้านละโอ้35 ล้านโอ้ย congratulation ขอบคุณครับแล้วมีเรื่อง congrat อีกด้วยนะเพราะว่าผมเพิ่งเห็นเลยครับพี่แจ็คเพิ่งได้รางวัล GQ Men ได้รับรางวัล GQ สาขาอะไรครับพี่แจ็คเป็น Voice of the Night ครับเป็นสาขาที่เขาตั้งขึ้นมาให้ผมโดยเฉพาะเลยVoice of the Night เลยครับเป็นเสียงยามค่ำคืนในปีนี้พี่จ่ายค่าธรรมเนียมไปผมก็งงว่าคือนิสานเขาใหญ่มากแล้วแต่ละคนที่ไปอย่างอโปอย่างคุณพิพัชระอะไรอย่างเงี้ยผมไปแล้วแบบโอ้โหเฮ้ยมันได้พี่แจ๊คมันได้ แต่พูดถึง GQ มันรางวัลใหญ่เนาะใหญ่มากครับใหญ่มากคือมันเป็นรางวัลใหญ่ที่ผมไม่คิดว่าผมจะได้เข้าไปนั่งอยู่ในห้องนั้นมันเป็นงานเลี้ยงแบบปิดแล้วก็จะมีแค่เฉพาะคนที่ได้รับรางวัลครับมานั่งสปีดนั่งพูดคุยกันเองนั่งมอบรางวัลกันเองอะไรสาขา Voice of the Night ใช่ครับ Voice of the Night โอ้ยยินดีด้วยนะครับขอบพระคุณครับผีประเทศไหนน่ากลัวที่สุดณตอนนี้เหรอครับถ้าสำหรับพี่แจ็คผมว่าผีไทยครับผีไทยมันหลากหลายผีไทยหลากหลายผีไทยมีหลายสายพันธุ์ผีไทยเหนือจินตนาการถ้าผีตลกผมว่าเป็นผีญี่ปุ่นจะออกแนวตลกน่ารักคิกคุผีล่มอย่างเงี้ยผีล่มจูออน่ากลัวแต่ผีล่มน่ากลัวไหมมันกระโดดต้องผมว่ามันก็น่ารักหูแต่เจอก็หลอดนะผีแบบผีกับปะอย่างเงี้ยมันก็ตลกมาตัวกับปะมาเป็นผีมันดูน่ารักแต่ผีไทยเราโหดผีไทยเราอ้างอิงมาจากสภาพศพที่ตายมันก็จะออกโหดหน่อยถ้าผีอมตะเลยก็จะเป็นผีหัวขาดผีกระสืออะไรพวกนี้ครับมันก็จะดูแบบมาจากบอดี้ที่ตายแล้วอะไรอย่างเงี้ยครับแล้วผีไทยประเภทไหนที่พี่แจ็คคิดว่าน่ากลัวที่สุดอีกผีนางรำครับผีนางรำส่วนตัวเป็นความคิดเห็นส่วนตัวของผมแค่กลัวผีนางรำเพราะว่าผมฟังเรื่องผีมาเยอะผีนางรำจะเป็นผีชนิดเดียวที่เวลาออกมาเขาไม่ได้ออกมาตัวเปล่าๆเขาจะมาพร้อมมโหรีก็จะมีระนาดออกมานะเล่าเหมือนตลกนะครับแต่เวลาคนที่เขาเจอแล้วเขามาเล่าสมัยก่อนฟังแล้วมันไม่ตลกมันน่ากลัวมากไปพักในโรงแรมแล้วปรากฏว่ากลางคืนได้ยินเสียงดนตรีไทยแว่วมาสักพักลืมตาขึ้นมาเห็นคนสวมชุดนางรำใส่ชฎายืนรำอยู่อะไรเงี้ยสมัยก่อนฟังแล้วมันก็น่ากลัวแล้วมันก็ฝังใจมาตลอดแล้วผีนางรำครับมันวิวัฒนาการมาเรื่อยๆสมัยก่อนผีนางรำจะออกมาหลอกต้องตั้งวงเดี๋ยวนี้ไม่ละเดี๋ยวนี้ยืนเฉยๆยืนเฉยๆเลยใช่ครับวิวัฒนาการใหม่หมายถึงแบบมีเสียงในอินเอียร์อย่างเงี้ยเหรอไม่ต้องมีเสียงเดี๋ยวนี้ไม่ต้องมีแล้วครับไม่ต้องมีก็โผล่ออกมาได้
แล้วก็ที่ผมฟังมาแล้วผมจะพูดเรื่องนี้ทุกครั้งเป็นการพัฒนาการของผีนางรำที่แบบล้ำมากมันมีอยู่เรื่องเล่าเรื่องนึงเขามาเล่าว่าเขาไปเฝ้าในโรงงานของคุณพ่อเขาครับแล้วปรากฏว่าเขาไปรู้ว่าไอ้ตรงห้องนี้มันมีต้นไม้อยู่มีต้นไม้อยู่ต้นหนึ่งซึ่งพ่อเขาไม่ตัดต้นไม้แต่เขาสร้างห้องเนี้ยครอบต้นไม้เอาไว้ทุกคนจะรู้ว่าห้ามเข้าไปในห้องนี้ถ้าไม่ได้รับอนุญาตจนกระทั่งมีอยู่วันหนึ่งเขาเดินผ่านปรากฏไอ้โซ่ที่ล็อกอยู่ครับมันเปิดเขาก็เลยอยากรู้อะโรงงานของพ่อเรามีอะไรวะก็เลยถือวิสาสะเข้าไปดูพอเข้าไปดูเขาบอกว่าข้างในเนี่ยมันเป็นต้นไทรใหญ่แล้วก็มันก็จะมีชุดไทยมีเครื่องเส้นวางเต็มไปหมดเลยเขารู้ว่าอ๋ออันนี้น่าจะเป็นแบบเหมือนสิ่งศักดิ์สิทธิ์มั้งกำลังจะเดินออกมาปรากฏว่าเขาได้ยินเสียงซออู้มันดังอู้มาจากไหนก็ไม่รู้คือก่อนหน้านั้นเนี่ยเขาอยู่ที่โรงงานครับเขาได้ยินเสียงซออู้มาโดยตลอดบอกว่าเหมือนแบบคนแถวๆนั้นก็คงจะซ้อมซอมั้งอะไรอย่างเงี้ยครับจนวันนี้ได้ยินใกล้ๆก็เลยหันกลับไปมองที่ต้นไทรปรากฏว่าเขาเห็นเป็นนางรำที่ตาขาวอ้าปากกว้างๆสวมชดาใส่ชุดไทยแล้วเสียงซออู้มันออกมาจากปากอู้เขาบอกเขาเป็นลมสลบไปเลยมันแบบมันว้าวมันน่ากลัวมากผมฟังแล้วเฮ้ยพัฒนาการผีนางรำมันไม่ได้มาแค่ชุดไทยแล้วมันไม่ได้มาแค่ระนาดแล้วอะไรอย่างเงี้ยครับเขาเรียกว่ามีท่ามากขึ้นน่ากลัวมากขึ้นดูมีความเป็นอินเตอร์มากขึ้นขนาดผียังมีวิวัฒนาการเลยเนาะใช่ครับตุ๊กตานางรำของไทยครับรู้ไหมครับว่าต่างชาติบางคนโดยเฉพาะญี่ปุ่นเขามองว่านี่คือเป็นโมเดลบางคนซื้อไปเพื่อเอาไปเก็บเล่นเพราะว่าอันนี้มันคือโมเดลเพราะเขาได้ยินมาตลอดว่าถ้ามาประเทศไทยยูจะเจอผีอย่างนี้นะมันไม่ใช่การแสดงของโรงแรมนะนั่นมันคือผีไทยอะไรอย่างเงี้ยยูไม่ต้องไปบอกโรงแรมนะว่าเฮ้ยเมื่อคืนไอแบบปลื้มใจมากเลยนอนอยู่มีคนมาลำให้ดูอะไรอย่างเงี้ยเราจะเจอผีนางรำได้ในสถานที่แบบไหนครับพี่แจ็คผีนางรำส่วนมากจะมากับศาลครับศาลที่มีตุ๊กตานางรำอะไรก็ได้ที่มีศาลที่มีตุ๊กตานางรำณสถานที่ไหนก็ได้ที่ไหนก็ได้ครับมันจะเริ่มจากใครสักคนหนึ่งไปยุ่งหรือใครสักคนหนึ่งไปทำอะไรกับศาลนี้หรือถ้าเอาตามเรื่องเล่าก็ใครสักคนหนึ่งที่เข้าไปแล้วอาจจะไม่ให้ความเคารพสถานที่ก็จะเจอหรือดวงไม่ดีดวงตกเจอน่ากลัวโคตรน่ากลัวเลยเนี่ยแล้วผมเป็นคนไม่ชอบฟังเรื่องผีอะไรอย่างเงี้ยกลัวผีไหมครับผมไม่ได้ถึงขั้นกลัวครับแต่ผมเชื่อเพราะผมก็เคยโดนผมเคยโทรไปคุยในรายการพี่ป๋องเคยโดนผีหลอกอะครับเคยโดนครับตอนมัธยมบ้านผมอยู่ต่างจังหวัดเป็นตึกอาคารพาณิชย์ครับติดกันเลยครับเป็นตึกร้างที่สร้างไม่เสร็จมาแบบตั้งแต่ผมเด็กๆยันโตแล้วผมก็จะเป็นคนไทยเชื้อสายจีนทุกปีมันจะมีเรื่องพิธีล้างป่าช้าแจ๊คแล้วต่างจังหวัดเนี่ยจังหวัดผมอยู่101ตอนนั้นทุกปีเขาก็จะมีเหมือนกับเป็นพิธีแบบเดินรอบจังหวัดเพื่อที่จะให้เจ้าถือไม้กีใช่แล้วก็เหมือนกับไล่ไว้ชี้แล้วก็แบบไล่อะไรอย่างเงี้ยเก็บวิญญาณใช่แต่ข้างบ้านผมเก็บไม่ได้เก็บไม่เคยได้ไม่ไปอย่างเงี้ยหรอไม่ไปครับผมเคยเห็นอยู่ปีนึงผมวิ่งตามผมเป็นคนถือธงวิ่งตามเจ้าครับเจ้ากระเด็นเราก็ไม่เชื่อนึกว่าแอคแล้วตอนม.ปลายผมใช้ข้างบ้านนั้นแหละช่วงแบบวัยรุ่นเสียผู้เสียคนอะไรอย่างเงี้ยผมก็ใช้ข้างบ้านนั้นแหละเป็นที่ปีนหนีเที่ยวครับคือปีนออกจากหน้าต่างห้องนอนครับลงมาตรงระเบียงบ้านแล้วเราก็ข้ามเพราะมันห่างกันประมาณสัก50 เซนก็ข้ามไปตึกล้างแล้วค่อยลงทำอย่างนั้นอยู่นานมากจนมีอยู่วันหนึ่งผมเมามั้งแล้วผมก็ฉี่แบบฉี่ตรงข้างบ้านนั่นแหละแล้วก็ลืมไหว้ใดๆขากลับมาไปเที่ยวไปล้านลามาตี2ตี3ก็ปีนปกติผมจะใช้ล้อยางรถ10 ล้อครับพิงไว้แล้วก็ปีนขึ้นแล้วก็ขึ้นไปทำเป็นบันไดมันจะเป็นเหมือนกับชั้นลอยที่ยังสร้างไม่เสร็จพี่แจ๊คแล้วไอ้วันนั้นผมปีนขึ้นไปเสร็จปั๊บผมเห็นคนงานนั่งกินเหล้าล้อมวงอยู่แล้วจังหวะผมปีนขึ้นไปไอ้เหี้ยขนลุกไอ้สัสแม่งหันมาฟึบพร้อมกันแม่งหันมาหาผมแล้วแบบตาขวางแล้วแบบไม่พูดเหี้ยอะไรเลยผมแม่งแบบเชี่ยคนงานแล้วผมก็เลยแบบไม่เอาแล้ว
ผมแม่งปีนอีกสเต็ปหนึ่งเพื่อจะเข้าบ้านแล้วรีบอย่างเร็วเนี่ยขนลุกตลอดเวลา ผมแบบปีนขึ้นไปพอผมปีนขึ้นไปจังหวะที่สุดท้ายที่มันเหลือแค่ก้าวข้ามไปบ้านตัวเองอ่ะผมแม่งหันไปอีกทีอ่ะไม่มีเฮ้ย10 คนนะไม่มีแต่มีขวดเหล้าตั้งนะแต่ไม่มีคนถ้าเป็นคนงานที่นั่งกินจริงๆเขาไม่รู้ไปไหนอยู่แล้วถูกไหมครับแล้วมันก็น่าจะต้องแบบอย่างน้อยก็ต้องมีเสียงกึ่งก็มันเงียบมากทุกอย่างมันเงียบมากพี่จัดแล้วหลังจากนั้นผมไม่ปีนบ้านเที่ยวโอ้ยอันนี้ชัดอันเนี้ยเพราะว่ามันเป็นบ้านร้างที่เขาสร้างมาแบบเป็น10 ปีแล้วมันสร้างไม่เสร็จสักทีคือคนที่จะมาสร้างต่อเจ้าของสมมุติคนเจ้าของขายใช่ไหมครับพอเจ้าของคนใหม่มาพยายามจะสร้างต่อตายไม่ได้ถึงขั้นกลัวแต่ไม่เจอดีกว่าต่างคนต่างอยู่ดีกว่าใช่แล้วพี่แจ็คล่ะเคยเจอผีไหมครับเอาจริงๆฟังเรื่องผีผมว่าฟังมาเป็นพันหมื่นเรื่องเนี่ยเคยเจอผีไหมครับตัวเองเนี่ยไม่เคยเจอ ไม่เคยเจอผีจริงเหรอผมว่าผมน่าจะดวงแข็งมั้งแต่ถามว่าเคยมีแบบแวบๆไหมมีครับตอนที่ออกไปทำงานนอกสถานที่มากกว่าแต่ไม่ได้เจอผมไม่เคยเจอเป็นตัวเป็นตนแต่พี่แจ็คเหมือนกับเคยไปเขาเรียกอะไรไปลุยบ้านผีอะไรอย่างเงี้ยก็ไม่เคยเจอไม่เคยเจอเพราะป๋องส่งไปไม่ได้เจอเป็นตัวเป็นตนแต่จะมาเป็นกลิ่นเป็นเสียงซะมากกว่าครับไม่เคยเห็นเป็นตัวชีวิตนี้ไม่เคยเห็นผีแต่มันก็จะมีบางสิ่งบางอย่างที่รู้สึกได้มันไม่รู้ที่มาที่ไปมันมาได้ยังไงวันนั้นจำได้ที่พ่อป๋องส่งไปบ้านล้างบางเลนบ้าน6 ศพประวัติคือพ่อตาลูกเขยยิงกันตายแล้วก็รอยกระสุนอยู่ในบ้านอะไรเงี้ยครับภารกิจวันนั้นคือต้องไปนั่งล้อมวงเล่าเรื่องผีให้ครบเท่านี้แล้วเป่าเทียนอันนี้แล้วเป่าเทียนเขาเชื่อกันว่าผีจะมานั่งฟังด้วยมันเป็นกิมมิคเล็กๆน้อยๆครับเราก็นั่งเล่าแล้วรายงานออกเดอะช็อคตอนนั้นครับพ่อป๋องก็คุยกันอยู่ในสายสักพักใครไม่รู้เล่าอยู่ครับมันมีเสียงคนเหยียบสังกะสีซึ่งไอ้บริเวณรอบๆที่เรานั่งครับมันเป็นลานหญ้าแล้วบางส่วนมันมีสังกะสีจากหลังคาบ้านเนี้ยวางอยู่เราก็หันไปมองพร้อมกันมันไม่มีคนแต่ไอ้จังหวะที่มันดังอะครับมันไม่ใช่เสียงสัตว์วิ่งอะมันคือเสียงคนลอยไม่เสียงฝีเท้าคนที่มันวิ่งย่ำสังกะสีครับบึ้งบึ้งบึ้งทุกคนได้ยินหมดเสียงออกอากาศได้ยินหมดแต่หาตัวคนไม่เจอเอาไฟฉายระดมส่องมาเลยนะไม่มีคนแล้วมันก็ไม่ได้ไกลจากเราด้วยมันอยู่แบบอยู่ข้างๆข้างหลังเราอะไรอย่างเงี้ยครับมีสังกะสีอยู่แผ่นหนึ่งอันนี้ก็แปลกว่าตกลงที่มาที่ไปคืออะไรคือถ้าเป็นหมามันก็จะเป็นเสียงฝีเท้าหมาซึ่งเราฟังรู้แต่นั่นมันคือการย่ำของคนย่ำแบบตั้งใจวิ่งผ่านสังกะสีแผ่นนี้ครับที่เราได้ยินแล้วก็กลิ่นก็บ่อยบางทีกลิ่นสาบมันอาจจะเป็นกลิ่นหมาตายหนูตายก็เข้าใจได้แต่บางอันกลิ่นน้ำอบมันวูบเข้ามาทีนึงอะไรอย่างเงี้ยครับทั้งที่มันไม่มีใครไปยุ่งอะไรกับน้ำอบหรือเอาน้ำอบมาอยู่แล้วอะไรอย่างเงี้ยครับผมก็จะคิดเองว่าถ้าได้กลิ่นน้ำอบแสดงว่าเขามาดีมันหอมแต่ถ้าได้กลิ่นสาบกลิ่นเหม็นเนี่ยอันเนี้ยไม่ดีละรีบกลับดีกว่าเพราะอาจจะไม่ชอบที่เรามาอะไรอย่างงี้ก็ได้ครับแขวนผ้าอะไรพี่ ผมถูกสอนมาอย่างนี้ไอ้ที่เห็นเนี่ยคือไม่ใช่สิ่งศักดิ์สิทธิ์นะเมียให้ใส่เมียให้ใส่เป็นหินนำโชคอะไรของเขาอะครับแต่ผมจะถูกปลูกฝังมาจากพ่อป๋องก็เป็นคนที่ไม่ใส่พระไม่ใส่สิ่งศักดิ์สิทธิ์อะไรเลยเพราะเราทำงานแนวนี้สมัยก่อนเราออกนอกสถานที่แทบทุกวันครับเรามีความเชื่อว่าถ้าเราเอาของที่เขาเหล่านี้ไม่ชอบติดตัวไปด้วยอ่ะมันจะเป็นการไม่ให้เกียรติเขาแล้วเราเป็นคนที่ไม่ได้ระวังตัวเองผมอาจจะเดินลอดใต้ราวตากผ้าหรืออะไรราวกางเกงในอะไรพวกนี้ก็ได้ครับก็เลยไม่ใส่ดีกว่าไม่ใส่เลยไม่เคยใส่พระเลยแล้วเวลาออกออนโลเคชั่นไปทำงานหรือใดๆใช้อะไรยึดเหนี่ยวความกลัวแล้วอะไรเป็นสิ่งที่ทำให้เกิดความกล้าใจอะฮะใจกับคำสั่งครับ มันเป็นงานน่ะมันใจก็ต้องส่วนหนึ่งบางทีเราก็ไม่อยากเข้าอ่ะแต่พอมีคำสั่งมาแจ็คต้องเข้าครับแจ็คต้องเข้าพี่ป๋องสั่งมาเราก็ต้องเข้าเพราะมันเป็นงานไม่ทำก็ตกงานไม่ทำก็มีคนอื่นพร้อมจะทำมันก็จะเป็นความกล้ากลัวและความกล้ากลัวแบบนี้ครับกลายเป็นว่าคนดันชอบเรานะตอนที่เราออกนอกสถานที่เพราะมันเรียลครับคือเราจะมีอารมณ์แบบ
จึกจักแต่ถ้ามันถึงเวลาเข้าจริงๆเราจะเข้ามันก็ต้องเข้าคนก็เลยชอบคือทำรายการผีอะครับมันต้องอยู่ตรงกลางเราจะไปทางใดทางหนึ่งไม่ได้เช่นไม่กลัวทำรายการผีไม่ได้รายการผีก็ไม่สนุกหรือถ้ากลัวเกินไปทำรายการผีผมว่ามันก็ไปต่อไม่ได้เพราะมันไม่สามารถที่จะไปให้สุดทางของรายการได้อะไรอย่างเงี้ยครับผมก็เลยได้ลูกตรงกลางซึ่งก็ได้มาจากพี่ป๋องลูกตรงกลางคือกล้ากลัวแบบขี้ขึ้นหัวแต่ถึงเวลาทำต้องทำแสดงว่าทักษะวิธีการใดๆเนี่ยพี่แจ็คก็เรียนรู้มาจากพี่ป๋องใช่ครับทุกอย่างครับทุกอย่างการพูดน้ำเสียงออกมือออกไม้เหมือนกันหมดครับอยู่กัน20 ปีอะแล้วอยู่ข้างๆกันตลอดไปไหนด้วยกันนอนด้วยกันกินด้วยกันมันก็ไม่แปลกที่ผมได้จากพี่ป๋องมาหมดทุกอย่างแต่ไม่ได้ความเจ้าชู้นะความเจ้าชู้อาจจะไม่ได้ กำลังจะถามหยอกอันนั้นต้องยกให้เขาอันนั้นเขาขึ้นหิ้งไปแล้วครับแล้วตอนนั้นมันทำไมถึงกลายมาเป็นเดอะโกสต์แต่คือหมายถึงว่าตอนนั้นพี่แจ็คก็ทำกับพี่ป๋องอยู่แล้วใช่ไหมครับหลายคนก็ฟังมาจากหลายที่แล้วล่ะแต่ว่าอยากรู้ว่าแบบอารมณ์ตอนนั้นความรู้สึกที่จะออกมาก่อนที่จะมาเริ่มเดอะโกสต์ตอนนั้นมันอะไรอย่างไรผ่านมาแล้วแหละครับพี่ป๋องขอโทษนะพี่ คือเคยคุยกับแกแล้วเคยนั่งคุยกันเคยเคลียร์กันเคยแบบเล่าเรื่องราวให้ฟังก็เข้าใจในมุมแกก็เข้าใจในมุมผมเหมือนกันคือถ้าย้อนกลับไปนะตอนนั้นตอนที่อยู่เดอะช็อคครับคือผมไม่รู้ตัวเองว่าผมดังผมไม่รู้ตัวเองว่านี่คือแจ็คสายสิญจน์ที่แบบโหมีคนฟังจัดรายการแทนมือขวามีแต่คนเล่นมือขวาพี่ป๋องจัดรายการแทนพี่ป๋องก็ตัวตายตัวแทนเลยครับด้วยความที่เราไม่รู้ไม่สนใจแล้วก็บวกกับเราอีโก้สูงมากคุมตัวเองไม่อยู่ณตอนนั้นนะครับคือคำว่าอีโก้สูงคือยังไงฮะคือกูเก่งตอนนั้นเก่งและเกเรงานการไม่ทำไม่มีมึงกูก็สบายอยู่ได้อะไรประมาณนั้นแฟนรายการไม่สนใจไม่เอาใครมาหาที่ร้านตอนนั้นมีร้านเดอะช็อคข้าวต้มผีมาหาที่ร้านไม่เคยออกไปหาเขาไม่อยากอ่ะอินโทรเวิร์ตตอนนั้นพยายามหรือว่าเราเป็นอินโทรเวิร์ตไม่ใช่หรอกขี้เกียจเดินออกไปขี้เกียจออกไปทักอยากเล่นเกมนั่งอยู่หน้าคอมเล่นเกมอะไรครับมันสะสมมาเรื่อยๆมันสะสมมาตลอดเวลาโดยที่เราไม่รู้ตัวเองพี่ป๋องให้ไปทำงานให้ไปเก็บเช็คก็ไม่ไปผัดวันประกันพรุ่งไปเรื่อยทุกครั้งที่มีการประชุมกันพี่ป๋องก็จะด่าทำไมเราก็ด้วยความที่เราอีโก้สูงครับแล้วก็ทำไมด่าแต่เราอ่ะคนอื่นไม่เห็นโดนด่าเลยเราก็ไม่รู้ว่าคนอื่นทำงานหรือเปล่าไอ้นี่ไม่เห็นโดนด่าเลยคนนู้นไม่เห็นโดนด่าเลยแต่ทำไมด่าจังเลยอ่ะหรือไม่ชอบเราวะไม่เป็นไรก็โดนด่าทุกอาทิตย์ครับมีการประชุมกันผมจะโดนด่าเป็นคนแรกชื่อผมจะอยู่ลิสต์แรกเลยเทียร์ลิสต์แรกเลยที่แบบ ไอ้แจ็คก่อนเลยไหมไอ้แจ็คมาก็จะโดนด่าไปเรื่อยมันเก็บสะสมมาเรื่อยครับจนกระทั่งเรารู้สึกว่าเราโดนด่าหนักไปแล้วเราก็เข้าข้างตัวเองว่าครั้งเนี้ยถ้าพี่ป๋องด่าอีกเนี่ยจะลาออกแล้วไม่ไหวแล้วอะแล้วเวลาด่าแกไม่ได้ด่าแบบเดี่ยวๆนะแกด่าต่อหน้าที่ทำงานที่ประชุมด่าให้ทุกคนฟังอะไรอย่างเงี้ยวันนั้นก็มาถึงครับว่าวันที่แกขับรถเข้ามาแบบเร็วๆจอดรถปูเมื่อไหร่ก็แล้วแต่ถ้ากระพลทองพลับขับรถเข้ามาปูเร็วๆแล้วจอดรถพุ่มปิดประตูปั้งเนี่ยเต็มตัวได้เลยอารมณ์ไม่ปกติพายุมาแล้วตั้งแต่สมัยไหนแล้วอันนี้รู้ว่าทุกคนจะเงียบกันหมดวันนั้นผมก็รู้แล้วว่าเอาละแจ็คโดนอีกแล้วแต่เรารู้ไงว่าเราไม่ไปเก็บเช็คเราไม่ไปทำงานเราไม่ไปเก็บตังค์ให้เขาคือเราก็ผิดแหละมีความผิดอยู่แต่เข้าข้างตัวเองก็เหนื่อยทำงานก็ดึกร้านเดอะช็อคก็ต้มผีเปิดทุกวันผมยังอยู่ร้านถึง 3:00 4:00กว่าจะกลับบ้านนอนตื่นไม่ไหวเข้าข้างตัวเองวันนั้นมาปุ๊บปิดประตูเรียกประชุมเดินเข้ามาในห้องประชุมในหลังร้านครับก็เดินเข้ามาปิดประตูเอาวางสมุดกระเป๋าโยนโครมไอ้แจ็คมึงดูก็ด่าไปตามภาษาครับโดยที่ทุกคนก็นั่งอยู่ผมก็แบบมันก็เก็บอยู่ในใจนะว่าพอแกด่าเสร็จปุ๊บเอางี้ครับพี่ผมขออนุญาตพิจารณาตัวเองครับผมขอลาออกณวันนั้นเลยกลางที่ประชุมเลยผมก็ลุกขึ้นสวัสดีครับแกก็ไม่หันมาเลยนะแกแบบนั่งแบบไม่มองหน้าครับ
ผมก็เปิดประตูออฟฟิศขึ้นรถแล้วก็สตาร์ทรถขับออกจากวันนั้นนั่นคือวันสุดท้ายที่ได้เจอพี่ป๋องออกมาเลยโดยที่ไม่รู้ด้วยนะว่าออกมาทำอะไรณโมเมนต์นั้นวันนั้นและเดี๋ยวนั้นเลยใช่ครับไม่รู้ด้วยออกมาทำอะไรคือผมว่าอารมณ์มันแบบออกอ่ะฉันต้องออกจากตรงนั้นให้ได้ไงก็ต้องออกไปก่อนเดี๋ยวค่อยว่ากันแล้วไม่มีการโทรเคลียร์ให้ลูกน้องโทรคุยพี่โทรมาขอโทษเงาะไม่มีอีโก้สูงผมอีโก้สูงแล้วพ่อป๋องก็ด้วยความเขาเป็นผู้ใหญ่ครับเขาไม่โทรหาอยู่แล้วผมก็ไม่สนใจก็ไปเลยครับไปเลยไปแบบค่อยไปตายเอาดาบหน้าณตอนนั้นอีกกำแพงเนี้ยมันค้างกันอยู่กี่ปีพี่ผมออกไปประมาณ2 ปี2 ปีถึงได้กลับมาคุยกัน2 ปีถึงได้กลับมาคุยกันใช่มาเคลียร์กันมาเจอกันก็ไปใช้ชีวิตของผมอะไรเงี้ยครับแบบมีอยู่วันหนึ่งผมก็เริ่มทำ The Ghost Radio แล้วล่ะครับเริ่มทำครั้งแรกแล้วนั้นก็นัดคุยกับลูกค้าที่ห้างคิสตันพาร์คนั่งอยู่ในร้านกาแฟคุยกับลูกค้าเสร็จจังหวะเหมือนละครคุยกับลูกค้าเสร็จปุ๊บกำลังสวัสดีลูกค้ายืนขึ้นปุ๊บผู้ชายคนหนึ่งสวมเกงเลใส่เสื้อเดอะช็อคเดินสวนมาแล้วมองหน้าผมไอ้แจ๊คผมก็วิ่งออกไปร้านกาแฟผมเปิดประตูไปผมกราบเท้าเขาก่อนเลยผมเดินก็ไปกราบเท้าเลยไม่อายด้วยกลางห้างเลยผมกราบเท้าก่อนแล้วเขาก็แบบมีเรื่องจะคุยกับมึงเยอะเลยเนี่ยผมก็วันนั้นเหมือนแกจะมีธุระต่อแกไม่ไปเลยครับยืนคุยกับผม3 ชั่วโมงคุยกันเคลียร์กันกับเรื่องราวที่มันเกิดขึ้นแล้วก็ย้อนกลับไปว่ามึงรู้ใช่ไหมมึงผิดบอกรู้ครับผมรู้ว่าผมผิดผมรู้แหละมารู้เอาตอนที่เราโตแล้วไงมันรู้เอาตอนที่เราสูญสิ้นแล้วทุกสิ่งทุกอย่างที่เคยมีอะไรเงี้ยไม่เหลืออะไรแล้วอะไรเงี้ยแล้วก็รู้ถึงเฮ้ยมันลำบากนะเราเคยขอกลับไปทำงานแล้วพี่ป๋องไม่อ่านไลน์แต่ไม่ตอบแกก็บอกว่ามึงก็น่าจะรู้นิสัยกูมึงแค่เดินเข้ามาหากูอ่ะมีเหรอที่กูจะไม่ให้มึงกลับไปทำแต่มึงเลือกที่จะไลน์มาหากูมันไม่ได้มึงต้องเดินเข้ามาแสดงว่าพี่แจ็คก็มีการขอกลับไปทำช่วงท้ายๆแล้วครับตอนที่แบบขายของผมออกมาเป็นพ่อค้าขายของแล้วมันเริ่มขายของไม่ดีมันเริ่มไปต่อไม่ได้ก็เลยอยากกลับไปทำเว้ยลองหน้าด้านดูอะไรอย่างเงี้ยครับปรากฏว่าส่งไลน์ไปก็คือที่ส่งไลน์ไปเพราะก็ไม่กล้าเหมือนกันไม่กล้าไปเจอหน้าไม่กล้าไปเจอหน้าใครเลยไม่กล้าเข้าไปหาผมแค่คิดเองว่าถ้าเข้าไปหาแล้วเกิดเขาไล่เราออกมาเราจะรู้สึกยังไงเราจะเป็นยังไงอะไรอย่างเงี้ยคิดเองแต่พ่อป๋องเขาก็บอกว่ามึงแค่มาหากูอ่ะมึงก็รู้ว่ากูอยู่ไหนกูอยู่ทุกวันมึงไม่มาแต่ไม่เป็นไรวันเนี้ยมึงเป็น The Ghost Radio แล้ววันนั้นถ้ามึงกลับไปหากูมึงก็จะกลับไปเป็นแจ็คสายสิญจน์แต่วันเนี้ยมึงคือแจ็ค The Ghost Radio แล้วครับชีวิตมึงถูกเขียนไว้แล้วว่ามึงต้องมาทางเนี้ยมึงต้องเป็นแบบเนี้ยแล้ว The Ghost Radio มันเกิดมาได้มึงก็คือสิทธิ์ก้นกุฏิของ The Shock ผลสุดท้ายมึงมาจากไหนมึงมาจาก The Shock ดีกว่าให้คนอื่นมาทำแกพูดกับผมอย่างเงี้ยผมแบบฟูด้วยความที่จะบอกว่าไงอ่ะพี่ป๋องแม่งแบบเรามองเขาผิดตอนนั้นเราเข้าข้างตัวเองเยอะมากครับจนเรามารู้ว่าพี่ป๋องมันไม่ได้ใจร้ายไม่เคยใจร้ายกับใครพี่ป๋องคือผู้ใหญ่ที่เห็นแกติ้งต้องแบบนั้นอ่ะแต่แกเป็นคนที่ใจด้วยความที่ไม่รู้ว่าผมขอโทษแกไม่รู้กี่ครั้งวันนั้นครับขอโทษแล้วขอโทษอีกขอโทษแล้วขอโทษอีกแกก็แบกอะไรเยอะหรอมั้งในช่วงนั้นนะเนาะแกเพิ่งมาบอกผมว่าหรือแกก็ไปบอกทุกคนนะว่าวันที่ผมออกไปแกเสียใจมากนะแกเสียใจจนแกพูดไม่ออกที่กูไม่หันมามองหน้ามึงเพราะกูพูดไม่ออกกูไม่คิดว่ามึงจะออกลูกนี้กูไม่คิดว่ามึงจะลาออกไม่คิดอยู่แล้วเพราะมันอยู่กันมา20 ปีแล้วอ่ะมันไม่มีทางเราเคยคุยว่าชีวิตเนี้ยเราไปไหนกันไม่ได้แล้วมันต้องแก่ตายไปด้วยกันอ่ะจนวันนั้นมึงมาเล่นลูกเนี้ยกูแบบกูช็อกทำอะไรไม่ถูกมือสั่นแบบแล้วก็ไม่อยากมองหน้ากูทำตัวไม่ถูกนั่นคือในมุมของแกแต่ในมุมของเราคือขนาดผมจะไปพี่ยังไม่หันมามองหน้าผมเลยมันมองคนละมุมอ่ะใช่ครับมันอยู่ที่มุมมองแล้วมุมของเรามันแย่มุมของเรามันแย่ซึ่งพอหลังจากวันนั้นนะครับมันก็แย่ทั้ง2 ทางไหมหมายถึงว่าโอเคเดอะช็อคมันต้องเดินต่ออยู่แล้วครับแต่มันก็ขาดสีสันอย่างแจ็คสายสิญจน์ไปก็ถือว่าขาดกำลังหลัก
ได้เลยครับเพราะว่าพ่อป๋องแกงานเยอะซึ่งตัวของพี่แจ็คเองก็ยังไม่รู้ว่าจะไปไหนด้วยซ้ำณตอนนั้นไม่รู้ครับไม่รู้เลยออกมาเพราะอารมณ์ล้วนเลยครับวันที่พี่แจ็คพอไลน์ไปหาพี่ป๋องแล้วพี่ป๋องอ่านแต่ไม่ตอบอะไรที่มันทำให้เกิด The Ghost ครับพอแกอ่านแล้วไม่ตอบผมก็แกคงไม่อยากได้เราแล้วล่ะผมก็ต้องหาทางครับเพราะว่าตอนนั้นของขายไม่ดีแล้วสิ่งที่เราถนัดที่สุดเรารู้สึกว่าเราทำได้มากที่สุดคือการจัดรายการผีณตอนนั้นเนี่ยถ้าเราจะไปเช่าวิทยุผมว่ารู้ว่าวิทยุมันแพงมากครับมันการไปเช่าเวลามันต้องมีเงินมหาศาลว่ามันไม่ง่ายครับแต่โชคดีจังหวะผมรู้มาว่าอินเทอร์เน็ตมันสามารถที่จะเริ่มออกอากาศได้ไม่ใช่โซเชียลมีเดียด้วยนะมันคือ World Wide Web ที่มันจะออกอากาศได้วิทยุอินเทอร์เน็ตเริ่มมามันจะมียุคหนึ่งที่ก่อนที่จะมีโซเชียลมีเดียมันจะมีอินเทอร์เน็ตเรดิโอใช่ครับนั่นแหละครับมันคือยุคเริ่มต้นผมก็รู้ว่าเฮ้ยมันใช้งบประมาณไม่เยอะมันใช้แค่สถานที่คือห้องจัดรายการไมโครโฟนมิกเซอร์และโมเด็มจบเลยผมก็เลยมีการพูดคุยกับหลายๆที่เฮ้ยผมอยากกลับมาทำผมก็โพสต์ลง Facebook ผมอยากกลับมาจัดรายการเรื่องผีถ้าผมกลับมาวันนึงจะมีใครฟังไหมครับปรากฏว่าคนที่เป็นเพื่อนใน Facebook ผมอ่ะก็อุ้ยหายไป2 ปีอยากฟังครับดีใจจังเลยจะกลับมาเมื่อไหร่นั้นตอนนั้นเลยไม่รู้เลยว่าเราจะเริ่มต้นยังไงจะกลับมาเมื่อไหร่ผลสุดท้ายพอผมโพสต์ Facebook ไปครับเพื่อนใน Facebook ผมมันเยอะก็จะมีคนนู้นคนนั้นคนนี้ติดต่อมาบังเอิญมีพี่คนหนึ่งที่ก่อนที่ผมอยู่เดอะช็อคอ่ะเคยทำงานกับเขาเคยร่วมงานกันเขาบอกว่าเอ้ยแจ็คอยากทำรายการอินเทอร์เน็ตไหมลองทำดูพี่อ่ะมีห้องเล็กๆอยู่หลังบ้านพี่มันเป็นห้องลงเสียงจัดรายการได้อุ้ยเอาครับพี่อยู่กิ่งแก้วครับอยู่กิ่งแก้วผมก็ขับไปรถไปที่บ้านเขาปรากฏว่ามันเป็นห้องลงเสียงเล็กๆครับอยู่ติดคลองแล้วมันก็มีมิกเซอร์มีไมโครโฟนขาดแค่โมเด็มอินเทอร์เน็ตด้วยความที่แบบผมก็ไม่มีตังค์อะเนาะแต่ว่าไม่เป็นไรเดี๋ยวพี่ติดอินเทอร์เน็ตได้ลองจัดรายการไปก่อนเดี๋ยวถ้ามันดีค่อยว่ากันครับปรากฏว่าเราก็เริ่มเซตนู่นนี่นั่นแล้วก็พร้อมออกอากาศครับตั้งเว็บไซต์ขึ้นมาว่า www.homestationradio.com เพราะมันจัดหลังบ้านแค่นั้นเลยครับมันสถานีที่บ้านหน่อยตอนนั้นแต่ตั้งชื่อรายการอยู่แล้วนะครับว่า The Ghost Radio ตั้งชื่อมาตั้งแต่แรกอยู่แล้วว่าผมอยากทำรายการ The Ghost Radio คอนเซปต์ของผมคือคลื่นสยองของคนรุ่นใหม่คนรุ่นใหม่ในที่นี้คือคนรุ่นใหม่ที่จะมาฟังคนรุ่นใหม่ที่จะหลุดออกมาจากวิทยุลองมาฟังอินเทอร์เน็ตซึ่งตอนนั้นผมไม่รู้ว่าผมคิดอะไรอยู่แล้วก็ไม่รู้ว่าอินเทอร์เน็ตมันจะไปได้ขนาดไหนไม่รู้แต่ด้วยความที่ลองใช้คำให้มันฟุ้งเว่อร์ไปก่อนเว้ยแล้วก็ตั้งเป็น The Ghost Radio ขึ้นมาครับตอนนั้น The Ghost Radio ที่ถูกคิดขึ้นมาว่าเป็นขึ้นสยองขวัญของคนรุ่นใหม่ครับ ตัวพี่แจ็ควางไว้ว่ามันจะต่างจาก The Shock ไหม ไม่ต่างครับก๊อปเลยครับมากูขอ copy paste เนี้ยรายการเล่าเรื่องผีมันฉีกไปไหนไม่ได้ครับณตอนนั้นเราก็ไม่มีไอเดียอะไรอย่างอื่นรายการเล่าเรื่องผีคือมีคนจัดรายการเปิดสายให้คนโทรมาเล่าเรื่องผีครับคอนเซปต์มันมีแค่นั้นเลยมันจะหนีไปทางอื่นไม่ได้แต่ความแตกต่างคือแจ็คสายสิญจน์จะกลับมาจัดรายการแค่นั้นแค่คิดเองความแตกต่างคือตัวคนดำเนินรายการคือพี่แจ็คใช่ครับก็จะเป็นแนวผมวันนี้ถ้าเกิดเป็นคนอื่นตอบเนี่ยเขาจะมีการตอบหล่อๆเลยนะอ๋อคอนเซ็ปต์มันต่างอยู่แล้วผมชอบครับก็ชัดเจนว่ามันคือรายการเหมือนกันเพียงแต่ว่ามันออกอากาศคนละแพลตฟอร์มโอเคเพราะเดอะช็อคไปเรดิโอใช่ครับเดอะโกสต์เราอินเทอร์เน็ตก็ไปโพสต์ประกาศบอกเพื่อนใน Facebook ว่าวันที่10 ตุลา 58ผมจะมาจัดรายการชื่อว่า The Ghost Radio คลื่นสยองคนรุ่นใหม่ใครอยากฟังตามมาฟังกันนะครับก็มีคอมเมนต์บอกอุ้ยดีใจจังเลยรอฟังเที่ยงคืนถึงตี 3เวลาเดียวกันเป๊ะทุกอย่างเหมือนกันเป๊ะคนละแพลตฟอร์มเท่านั้นเองใช่ครับ โอ้นี่ตั้งใจแข่งเลยเนี่ย จะบอกว่าแข่งเหรอไม่กล้าหรอกครับเพราะว่าเรดิโอตอนนั้นน่ะคนฟังก็มหาศาลเดอะช็อคคนฟังเยอะอยู่แล้วเราใหม่มากสำหรับตอนนั้นแต่อยากทำและอาจจะเป็นทางรอดทางเดียวของเราใช่คิดว่ามันคงจะมีคนฟังแล้วนะไม่ได้คิดมาใหญ่โตถึงขนาดนี้นะตอนนั้นคือเอาว่าลองทำดูผลสุดท้ายก็วันที่10 ตุลา 58เที่ยงคืนก็เริ่มออกอากาศก็เริ่มออกอากาศหลังบ้านนั่นแหละครับก็เปิดไมค์ปุ๊บพูดในสิ่งที่เราไม่ได้จัดรายการมานานก็พูดผิดๆถูกๆตื่นเต้นไปนะครับ
ก่อนหน้านั้นเนี่ยผมโค้ดไว้ว่าใครที่มีเรื่องเล่าเรื่องผีนะอยากจะมาเล่าฝากเรื่องมาที่อินบ็อกซ์ของผมเดี๋ยวผมให้ทีมงานติดต่อกลับไปผมจะมีผู้ช่วยคนหนึ่งครับคอยแบบสกรีนเรื่องให้ก็มีคนฝากมาชื่อคุณปั๊มฝากมาเขาบอกอยากเล่าเรื่องตอนที่เขาทำงานอยู่แบงค์หนึ่งแล้วก็ปรากฏว่ามันมีเรื่องนี้ตั้งชื่อเรื่องว่าใครมากู้ว่าโอเคเราให้สกรีนพอสกรีนเสร็จปุ๊บถึงเวลาออกอากาศผมก็ให้คุณปั๊มเนี่ยมาเล่าปรากฏว่าเรื่องที่ออกอากาศวันแรกคุณปั๊มมาน่ากลัวเฉยเลยมันสนุกมากมันแบบเจ้าหน้าที่ธนาคารไปรับเอกสารจากคนหนึ่งที่เขาอยากจะมากู้เงินเพื่อไปทำธุรกิจปรากฏว่าหลังจากที่เอกสารเดินเรียบร้อยมีลายเซ็นเรียบร้อยถึงเวลาที่ธนาคารเนี่ยจะต้องไปที่บ้านเพื่อไปประเมินอะไรต่างๆปรากฏว่าพอไปถึงที่บ้านไม่เจอคนมากู้แต่เจอพ่อแม่ก็ถามใครมากู้นะก็คนนี้ครับจะบ้าเหรอลูกฉันตายไป3 เดือนแล้วจะมากู้ได้ยังไงนี่คือพอยต์ของเรื่องวันนั้นมันก็บอกเฮ้ยแล้วยังไงกล้องวงจรปิดเอกสารอะไรต่างๆกล้องวงจรปิดดูไม่ได้ไม่มีลายเซ็นมีแล้วใครที่มาเซ็นพี่คุยกับใครคุณปั๊มคุยกับใครนะวันนั้นนี่คือเรื่องที่เขามาเล่านะวันนั้นกลายเป็นว่ามันก็มีการพูดถึงแล้วก็วันนั้นเนี่ยผมจำได้ที่ออกอากาศเว็บไซต์ครับมันจะมีเรียลไทม์ของตัวเลขบอกนะครับมันก็จะมี1 2 3 4 5 6ก็สลับขึ้นสลับลงจนมันมาพีคสุดเลยคืนนั้น17 คนอันนี้หมายถึงตัวเลขของคนฟัง17 คนณคืนนั้นคืนแรกที่ออกอากาศถือว่าน้อยหรือเยอะครับวันนั้นถือว่าเยอะในมุมของพี่แจ็คนะถือว่าเยอะสำหรับผมมันใหม่มากมันใหม่สำหรับใครสักคนหนึ่งที่จะเข้ามาฟังรายการที่คุณจะต้องเข้าไปในเว็บไซต์แล้วก็ www.homestationradio.com มันยากมากนะครับคือต้องตั้งใจเข้าไปจริงๆใช่สำหรับผมมันเยอะมากคืออย่างนี้ก่อนครับผมถูกสอนมาแบบนี้เราเป็นนักจัดรายการครับวันนี้เราเปิดไมโครโฟนต่อให้คนฟังวันนั้นเราแค่คนเดียวเขาก็คือคนฟังนี่คือสิ่งที่พ่อป๋องสอนผมมาตลอดเปิดไมโครโฟนหมาเห่าก็ดังแต่ที่ว่าใครจะฟังมึงแต่คน17 คนที่เข้ามาฟังผมนั้นแบบเฮ้ยมันเยอะสำหรับผมมากแล้วผมก็ขอบคุณมากก็จัดรายการไปครับก็มีสายโทรมาเล่าหลังจากนั้น The Ghost Radio ก็ถูกรันบนอินเทอร์เน็ตไปสักระยะหนึ่งครับปรากฏว่ามันก็มีจุดเปลี่ยนเพราะว่าเราไปจัดรายการหลังบ้านเขาครับแล้วเราจัดรายการเสาร์อาทิตย์บางสัปดาห์เขาอยู่เป็นครอบครัวเนาะเขาก็ไปเที่ยว เขาก็พาครอบครัวเขาไปเที่ยวต่างจังหวัดนู่นนี่ไม่มีใครอยู่บ้านไปถึงวันนั้นเขาก็ไม่ได้บอกว่าเขาไม่อยู่ไปถึงบ้านล็อกทำไมปิดไฟมืดวะเราจะไปจัดรายการนะปรากฏว่าเอ้ยพี่ลืมบอกมันก็สิทธิ์ของเขาเนาะพี่พาครอบครัวมาเที่ยวเขาใหญ่ต่างจังหวัดไม่อยู่บ้านเราก็มันไม่ใช่ครั้งเดียวไงมันเป็นบ่อยแล้วเราก็รู้สึกว่าเราเกรงใจเขาหนึ่งคือค่าไฟเราไม่เคยให้เขาไม่มีตังค์ค่าอินเทอร์เน็ตอะไรต่างๆเราไม่เคยให้เขาอะไรอย่างเงี้ยครับจนวันหนึ่งเราก็ไปคุยกับพี่เขาว่าพี่งั้นผมเกรงใจผมขอหาที่จัดรายการใหม่ดีกว่าผมเกรงใจพี่ทุกอย่างเลยตังค์ยังไม่เคยให้พี่สักบาทเลยค่าเช่าอะไรเงี้ยยังไม่มีเลยพี่ก็ไม่เคยมาเรียกร้องอะไรกับผมอะไรอย่างเงี้ยด้วยความที่เฮ้ยรายการเราจัดมาประมาณสัก 2-3 เดือนแล้วครับเริ่มมีคนเข้ามาฟังยืนพื้น20 คน30 คนเป็นยืนพื้นอยู่แล้วเราก็เลยโพสต์ไปใน Facebook ใหม่ช่องทางเดียวที่ผมจะสื่อสารกับคนได้ก็ Facebook ครับว่าเนี่ยผมกำลังอยากจะหาห้องจัดรายการใหม่ใครมีที่ให้ผมเช่าเล็กๆไม่แพงมากเนี่ยบอกผมหน่อยพอโพสต์ไปปุ๊บก็มีพี่เอ๋นี่คืออดีตทีมงานของเดอะช็อคพี่เอ๋แวมไพร์ติดต่อมาบอกว่าเฮ้ยพอดีพี่แจ็คเขาชื่อแจ็คเหมือนกันครับเขามีห้องลงเสียงอยู่ที่ RCA แต่คนเป็นห้องจัดรายการได้นะลองไปดูมันเป็นห้องแบบอยู่ชั้นลอยเล็กๆอะไรอย่างเงี้ยครับผมก็ขอบคุณครับพี่แล้วก็ไปดูปรากฏว่าก็มาถึง RCA แล้วก็ไปดูที่ห้องห้องมันเป็นห้องจัดรายการได้มันมีมิกเซอร์แต่เป็นมิกเซอร์แบบเตาแก๊สนะสมัยก่อนนะครับเตาอะไรเงี้ยไมโครโฟนแล้วก็มี MD เปิดอะไรเงี้ยวินเทจหน่อยแต่มันออกอากาศได้แค่ใส่อินเทอร์เน็ตเข้าไปจบเลยออกอากาศได้ณตอนนั้นนะครับก่อนที่เราจะย้ายมาตรงเนี้ยเราก็ทำอยู่แพลตฟอร์มด้วยมาเป็นเว็บไซต์แล้วก็มาเป็นเหมือนกับแพลตฟอร์มแอปพลิเคชันซึ่งสมัยก่อนมันจะมีแอปพลิเคชันนู่นนี่นั่นที่
จะให้เหมือนกับเป็นเขาเรียกเป็นอินฟูเหรอณตอนนั้นนะครับให้ไปเต้นไปพูดไปทำอะไรในแพลตฟอร์มของเขาเพื่อให้คนโดเนทของขวัญให้คล้ายๆ TikTok ทุกวันนี้นั่นคือผู้มาก่อนการสมัยก่อนจะมีค่ายนู้นเปิดค่ายนี้เปิดเราก็เข้าไปอยู่แล้วก็เขาดูแลเรื่องของหลังบ้านให้อะไรอย่างเงี้ยครับเราก็ทำอยู่พักนึงยอดเราไม่เดินด้วยความที่พอเข้าไปดูเข้าใจแล้วคนที่เข้าแอปพลิเคชันเขาไปดูวัยรุ่นเขาไปดูผู้หญิงเต้นติ้งนิ่งนิ่งนิ่งแต่ก็ไปเจอไอ้ผู้ชายใส่หมวกโง่ๆนั่งเล่าเรื่องผีมันก็ไม่ตอบโจทย์ความต้องการความคาดหวังในการเข้าไปมันคนละเรื่องกันอยู่ใช่ครับเราอยากให้เฮ้ยเข้าไปจัดรายการแล้วมีคนมาโดเนทให้เราให้ของขวัญเราก็ได้ตังค์จากตรงนั้นแต่คนที่เข้ามาก็จะมาดูผู้หญิงเต้นไม่อยากมาดูมึงเพราะตอนนั้นผมไม่ได้สภาพนี้ไงหน้าตอบใส่หมวกนี้เลยครับใส่หมวกแบบเนี้ยปีกรอบเลยนั่งจัดรายการแบบหอมๆอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็พอมันผ่านเวลามาครับหลายคนก็ไม่รู้จักอย่าลืมว่าผมมีชื่อเสียงในวิทยุแต่วิทยุไม่มีภาพพอเรามาออกอากาศแบบเห็นหน้าเขาคงแบบใครวะมึงเป็นใครวะเปิดเข้ามาเจออะไรวะเนี่ยเด็กวัยรุ่นไม่รู้จักอยู่แล้วเด็กวัยรุ่นไม่รู้จักอยู่แล้วครับใช่มันก็เลยไม่ประสบความสำเร็จเราก็เลยต้องออกจากตรงนั้นมาแล้วเราก็มาได้ที่ RCA พี่เขาคิดค่าเช่าถ้าผมจำไม่ผิด 3,000 มั้งต่อเดือน3,000 ต่อเดือนแต่แล้วตอนนั้นเริ่มมีสปอนเซอร์ติดต่อมาเจ้าแรกๆอะไรอย่างเงี้ยครับที่เขาเหมือนกับพี่คนนี้เขาตามดูเราตลอดตามเฝ้าดูเราตลอดว่าไอ้นี่มันทำอะไรอยู่วะมันเป็นอะไรอยู่วะมันเป็นพี่ที่แบบเป็นผู้ใหญ่ครับที่เอ็นดูเราจนกระทั่งเรามาทำห้องจัดรายการเนี้ยแล้วก็เริ่มจัดรายการเขาก็ติดต่อมาบอกเฮ้ยพี่อยากสนับสนุนสปอนเซอร์คิดเดือนเท่าไหร่ก็ไม่รู้จะตีมูลค่าตัวเองไงนะว่ารายการมันควรจะเท่าไหร่ดีวะแต่ถ้าจะให้มันอยู่ได้เนี่ยเราก็พูดไปก่อนไม่เอาก็เดี๋ยวค่อยมาต่อรองกันเดือนละ 5,000 ครับพี่คิดว่าเขาจะต่อว่าสัก 2,000 3,000 ได้ไหมได้งั้นพี่สนับสนุน3 เดือนดีใจเดี๋ยวไปหาพี่นะที่พมนาดห้างพมนาดแฟชั่นเดี๋ยวไปเจอพี่วันนี้แล้วไปเอาตังค์ผมก็รอถึงวันก็ไปเจอครับนั่งรถขับรถไปครับแล้วก็เดินขึ้นไปที่ร้านเขานัดร้านอะไรสักอย่างหนึ่งเดินขึ้นไปปุ๊บเจอเจ๊คนหนึ่งแล้วก็เฮียคนหนึ่งสักเต็มตัวเลยออกแนวมาเฟียเลยสักเต็มตัวเดินมาถือถุงมานี่แจ็คนะเนี่ยมานั่งก่อนเดี๋ยวพี่สนับสนุนนะเอาเงินนี้ไปแกให้เงินสดมาเลยพี่สนับสนุน3 เดือนให้ผมมา 15,000 นะตอนนั้นแบบเหมือนชีวิตเปลี่ยนเลยแล้วก็เนี่ยเอาไปกินผมก็ถามพี่เป็นสินค้าอะไรครับลูกชิ้นก็เปิดดูลูกชิ้นเปิดขึ้นมาปุ๊บเป็นลูกชิ้นหมูนายห้างเพ้งเจ้าของลูกชิ้นหมูนายห้างเพ้งเจ้าของลูกชิ้นแชมป์มาสนับสนุนเจ้าแรกแล้วก็มาหาเราเองเขาตามดูเราอยู่ให้ลูกชิ้นผมมากินแบบเยอะมากหลายถุงเลยแล้ววันนั้นแล้วเขาก็เดี๋ยวพี่สนับสนุน3 เดือนนะเดี๋ยวหมดแล้วค่อยมาต่อครับผมก็ได้สปอนเซอร์เจ้าแรกเลยเขาก็คือลูกชิ้นหมูนายห้างเพ้งขออนุญาตพูดเพราะว่าได้เลยครับเพราะว่ามันเป็นสปอนเซอร์คนแรกเจ้าแรกซึ่งทุกวันนี้เขายังอยู่นะเขายังอยู่นะไม่เคยห่างหายไปจาก The Ghost Radio ผมต้องบอกอย่างนี้ก่อนว่าผมเก็บเจ๊วันนั้นเดือนละ 5,000 ทุกวันนี้ผมจะเอาเจ๊แค่เดือนละ 5,000 The Ghost Radio ลูกชิ้นหมูนายเพ้งเป็นเจ้าเดียวที่จ่าย The Ghost Radio เดือนละ 5,000 คนอื่นจะราคาขึ้นมาตามเศรษฐกิจแล้วแต่ทั้งเพ้งเนี่ยแค่เท่าเดิมพอ 5,000 ครับ 5,000 ครับทุกวันนี้ตั้งแต่วันนั้นจนถึงวันนี้10 ปี10 ปีครับแกก็ต่อผมมาเรื่อยๆทุก3 เดือนผมก็ไปเอาตังค์เสร็จปุ๊บแกก็ให้ลูกชิ้นมากินมาเอาตังค์อย่างนี้กลายเป็นแบบโอ้โหเป็นผู้ใหญ่ที่มีพระคุณกับผมมากแล้วตอนที่พอพี่แจ็คย้ายมาอยู่ที่ RCA ครับก็ยังเป็นเว็บเดิมอยู่ไหมฮะเป็นเว็บเดิมพักหนึ่งแล้วก็มาเริ่มรู้สึกว่าเว็บมันไม่เสถียรละแต่พอรู้มาว่า Facebook ครับมันเริ่มออกอากาศได้มันเริ่มออกอากาศแบบถ่ายทอดสดได้ครับโดยที่กติกาของ Facebook ก็คือถ่ายทอดสดได้ครั้งละ4 ชั่วโมงแล้วมันจะตัดเราก็เฮ้ยเราก็ได้ดิเพราะรายการเรา3 ชั่วโมงเที่ยงคืนตี 3ครับเราก็เช่าสถานีครับเช่าห้องจัดรายการแล้วก็ทำ The Ghost Radio ผ่านทาง Facebook ก็เป็นเพจ The Ghost Radio ตั้งเพจขึ้นมาเลยชื่อว่า The Ghost Radio
ก็ออกอากาศทาง Facebook มาเรื่อยๆจากเว็บไซต์ประชาสัมพันธ์ใหม่เปลี่ยนเป็นเพจนะพอมันเป็นเพจ Facebook นะตอนนั้นนะครับคือผมเชื่อว่าหลายคนอาจจะไม่แพร่หลายขนาดนี้แต่หลายคนมี Facebook ครับมันเข้าง่ายกว่าเว็บไซต์มันไม่ต้องไปพิมพ์อะไรใดๆใช่ครับแล้วแต่มันสมัยก่อนยังไม่มีแอปด้วยนะครับต้องเข้าเว็บไซต์อยู่ดีครับแต่มันก็มันทุกคนมีครับคนก็เข้าไปใน Facebook แล้วก็เข้ามาที่เพจ The Ghost Radio พอเรายิงออกอากาศปุ๊บคุณก็กดเข้ามาฟังเข้ามาดูได้เลยมันก็เริ่มออกอากาศทาง Facebook มาเรื่อยๆยอดคนฟังก็เริ่มเยอะขึ้นเรื่อยๆเพราะเริ่มมีการบอกต่อว่าเฮ้ยมันมีรายการทาง Facebook ทางเพจนะเข้าไปฟังกันได้รายการตอนกลางคืนเที่ยงคืนถึงตี 3เขาจัดรายการมาสักพักหนึ่งครับจนกระทั่งมันเริ่มมันมือ3 ชั่วโมงเริ่มรู้สึกว่ามันน้อยเพราะรายการมันจบเร็วเริ่มมีเสียงคนบอกรายการมันจบเร็วจังเลยอ่ะเอางี้3 ชั่วโมงนะผมจัดถึงตี 4เลยแล้วกันลองดูครับเป็นเที่ยงคืนถึงตี 4ครับก็จัดรายการมาเรื่อยๆเที่ยงคืนถึงตี 4แต่พอมันเริ่มมันมือมากๆครับมันเลย4 ชั่วโมงพอเลย4 ชั่วโมงปุ๊บ Facebook ตัดโป๊ะต่อใหม่คิดว่ามันไม่เป็นไรหรอกมันเป็นกติกาตัดก็แค่ต่อใหม่เราทำเงี้ยมาโดยตลอดคนฟังก็เริ่มเยอะขึ้นจากหลัก10เป็นหลักหลาย10จากหลักหลาย10เป็นหลักหลาย10แล้วก็ขึ้นมาแตะหลักร้อยแล้วก็ขึ้นมาแตะหลักหลายร้อยจนกระทั่งมันมีเรื่องเล่าเรื่องนึงครับคุณหมีโทรมาเล่าเรื่องค่ายลูกเสือณตอนนั้นแล้วมันดังในชั่วข้ามคืนวันต่อมามีคนดูดคลิปผมเอาไปลงใน YouTube ซึ่งตอนนั้นผมไม่รู้ว่า YouTube คืออะไรพี่แจ็คยังไม่รู้จัก ไม่รู้ครับแต่มีคนเอาไปลงใน YouTube ครับว่าค่ายลูกเสือซึ่งมีคนส่งมาบอกว่าพี่ค่ายลูกเสือมีคนเข้าไปฟัง1,300,000นะตอนนั้นมันผมก็แบบเฮ้ยรายการเราดังแล้วมีคนเข้าไปฟังเรื่องเราอ่ะค่ายลูกเสือ1,300,000แต่ไม่ใช่ช่องเรานะแต่มีคนถูกดูดไปมีคนพูดถึงแต่มันเป็นคอนเทนต์เราอยู่ดีใช่ครับมีคนพูดถึงและมีรายการเรื่องจริงผ่านจออะไรพวกนี้ไปตามถ่ายสถานที่ไปตามหาสถานที่ค่ายลูกเสือเนี้ยว่ามันอยู่ที่ไหนอยู่ที่ระยองครับมันดังมากครับนั้นมีแต่คนพูดถึงรายการก็เริ่มโตขึ้นเริ่มมีคนเข้ามาฟังมากขึ้นเริ่มมันมือมากขึ้นเริ่มเลยเวลามากขึ้นจากปกติจัดเที่ยงคืนถึงตี 4เที่ยงคืนถึงตี 5ทีนี้ก็ยืนพื้นเลยเที่ยงคืนถึงตี 5เที่ยงคืนตี 5 Facebook ตัดปุ๊บต่อใหม่ตัดปุ๊บต่อใหม่จนกระทั่งวันหนึ่งหายนะมันมาเยือนครับตอนนั้นคนฟังหลักผมว่าหลักหลายร้อยแล้วอะแล้ววันนั้นอะผมจำได้แล้วว่ามันเป็นคืนวันอาทิตย์ก็เตรียมตัวมาจัดรายการวันเสาร์จัดปกติแต่คืนวันอาทิตย์ครับเตรียมตัวมาจัดรายการวางกล่องจัดตั้งสตาร์ตติ้งเตรียมตัวกดถึงเวลากดสตาร์ทปุ๊บปรากฏ Facebook มันเด้งขึ้นมาบอกว่าคุณได้ใช้ขีดจำกัดของวิดีโอจนหมดแล้วคุณไม่สามารถถ่ายทอดสดได้เฮ้ยระบบเป็นไรวะก็เช็คดูครับเช็คดูปรากฏว่าใช้เวลาเช็คอยู่พักหนึ่งแบบงงๆเลยแล้วคนฟังก็ไม่มีรายการเหรอพี่ไม่มีรายการเหรอพี่อินบ็อกซ์มาครับเราก็ไปถามผู้รู้ว่ามันเกิดอะไรขึ้นปรากฏว่าคำว่าใช้ขีดจำกัดของวิดีโอหมดคือคุณถ่ายทอดสดเยอะเกินไปแล้วมันตัดเกินลิมิตที่เขาให้แล้วคุณไม่สามารถโดนแบนถ่ายทอดสดทาง Facebook ไม่ได้อีกต่อไปด้วยนะครับ forever อย่างเงี้ย forever The Ghost Radio เพิ่งมาไลฟ์สดได้เมื่อปีที่แล้วครับเหมือนมันเพิ่งปลดล็อกให้เมื่อปีที่แล้วผ่านมาเกือบ10 ปีจริงๆในเพจนะครับมันเพิ่งปลดไปหามาร์คซักเคอร์เบิร์กซะหน่อยนี่มันมีเรื่องนี้ด้วยเรื่องจริงอันนี้คือแบบมันเพิ่งมาปลดล็อกให้เมื่อปีที่แล้วเราถึงดีใจมากเลยถ่ายทอดสดทั้งเพจได้เลยว่าเดินไปนู่นไปนี่ไปนั่นอะไรอย่างเงี้ยเดี๋ยวแล้วตอนนั้นทำไงอะครับพอมันไม่ได้ทาง Facebook ทำไงมันไม่ได้ด้วยความที่ตอนนั้นผมไม่รู้จะคิดทำอะไรดีมันต้องออกอากาศให้ได้ครับแวบหนึ่งขึ้นมาเฮ้ยค่ายลูกเสือมันลงทาง YouTube นี่ว่ามันเคยดังทาง YouTube เนี่ยมันถ่ายทอดสดได้ตั้งเดี๋ยวนั้นเลยครับเข้าไปสมัครโป๊ะป้าแบบเร็วๆอ่ะเพื่อตั้งเป็น The Ghost Radio Official ขึ้นมาแล้วก็ไลฟ์นะวันนั้นผ่านทาง YouTube เลยวันนั้นเลยแต่ไม่มีคนฟังนะเพราะคนไม่รู้คนฟังแบบน้อยมากครับมีมาแค่ไม่เกิน10 คนไม่เกิน10 คนจากหลักหลายร้อยครับเพราะบางคนไม่รู้ว่าเรามีการเปลี่ยนแพลตฟอร์มเราก็ใช้วิธีการประชาสัมพันธ์ครับคืนนั้นประชาสัมพันธ์ก็คนก็เข้ามาแค่นั้นไม่เป็นไรมาแค่นั้นก็จัดแค่นั้นจัดออกอากาศไปก่อนแต่เรามารับรู้อย่างหนึ่งว่า YouTube
มันโคตรเสถียรกว่า Facebook เยอะมากมันออกอากาศได้ด้วยความคมชัดได้ประมาณหนึ่งแล้วมันไม่ตัดคุณจะไลฟ์ข้ามปีข้ามชาติก็ได้มันไม่ตัดครับเราก็เพิ่งถึงทางสว่างแต่ตอนนั้นที่เราไม่เลือก YouTube เพราะว่ามันไกลตัวครับผมว่า Facebook คิดเองว่า Facebook มันเหมือนบัตรประชาชนทุกคนมี Facebook แต่การเข้า YouTube แอปพลิเคชันก็ไม่มีคุณก็ต้องเข้าไปเหมือนเดิม www.youtube.com ใช่ครับเราก็เปลี่ยนมาเป็น YouTube แล้วก็เริ่มจัดรายการทาง YouTube เริ่มประชาสัมพันธ์ทางเพจแล้วจัดรายการทาง YouTube คนก็เริ่มมาฟังกลับมาฟังคนเริ่มรับรู้ครับกลับมาฟังจากหลัก10ขึ้นมาละหลักหลาย10คนเริ่มรับรู้จากหลักหลาย10มาเป็นหลักหลายร้อยทีเนี้ยความต้องการของคนมันไม่มีคำว่าพอผมมาอิ่มแล้วเที่ยงคืนถึงตี 4กำลังดีแต่ก็จะมีคนฟังเริ่มส่งสัญญาณเริ่มส่งเสียงมาว่าพี่รายการมันน้อยไปอยากฟังเยอะๆอยากฟังเรื่องผีเยอะๆพวกนี้ไม่หลับไม่นอนเนอะมันกลายเป็นคอมมูนิตี้ของคนไม่หลับไม่นอนจริงๆเริ่มส่งมาเยอะเราก็เฮ้ยทำไงดีวะเขาเริ่มแบบอยากฟังเยอะเอาไม่เป็นไรเว้ยเดี๋ยวเราเอางี้เดี๋ยวผมขยายเรื่องให้กันแล้วกันจากปกติคือเราประมาณ4เรื่องงั้นเอาเป็น5เรื่องไม่พอใจพอผ่านไปอีก5เรื่องไม่พอเอาเป็น6เรื่องไม่พอทีเนี้ยปัญหาแล้วว่ามันเริ่มดึกไปถึงเริ่มถึงออกไปทางตี 5แล้วมันเริ่มบอกเฮ้ยมันจะไหวกันหรือเปล่าแต่พอมานั่งคุยกันนะครับปรากฏว่าเราลองขยับไหมเราเปลี่ยนใหม่เลยเราใช้คอนเซปต์ใหม่เลยเดี๋ยว The Ghost Radio นะอันนี้ผมคิดเองครับจะเริ่ม4 ทุ่มลองฉีกกฎเลยเพราะว่าเราอยู่ในกรอบเรื่องผีต้องมาหลังเที่ยงคืนมาโดยตลอดแต่วันนี้เราจะฉีกกฎลองฉีกกฎใหม่ดูเริ่ม4 ทุ่มแล้วใช้คำว่าจบตอนไหนก็ไม่รู้ผมพูดเล่นๆในรายการคนชอบเฮ้ยพี่คอนเซปต์ผมชอบคอนเซปต์นี้จบตอนไหนก็ไม่รู้เพราะไม่มีใครเดาทางได้ว่า The Ghost Radio จะจบตอนไหนเริ่ม4 ทุ่มบางทีจบตี 3ก็มีจบตี 4จบตี 5ก็มีแล้วแต่วันแต่ยิ่งนานยิ่งจบเช้าคนยิ่งชอบพอรายการมันถูกรันไปเรื่อยครับคนก็เริ่มเข้ามาฟังมากขึ้นจากหลักหลายร้อยมันเริ่มกระโดดมาเป็นหลักพันหลัก 2,000 3,000 แรกผมจำได้เลยว่า 3,000 แรกทุกคนแบบทีมงานผมโคตรดีใจเลย3,000 ในที่นี้คือตัวเลขคนดูพร้อมกันณตอนไลฟ์สดใช่ครับ 3,000 คนพร้อมกันณตอนนั้นย้อนกลับไปประมาณสัก8 ปีที่แล้วซึ่งเยอะมากนะครับตัวเลขเยอะโคตรเยอะเลยถ้าเกิด 3,000 ในเกือบ10 ปีที่แล้วใช่ครับมันเยอะมากเราก็รู้สึกว่าเฮ้ยคนเริ่มติดละทีนี้คนเริ่มทวินหาเรื่องเล่าเยอะๆแล้ว6 เรื่องไม่พอแล้วพี่เอาเรื่องเยอะๆหน่อยเอางี้แล้วกันครับผมจัดให้คืนละ9 เรื่องเลยตอนนั้นน่ะเราฟังเสียงคนฟังเราเชื่อในแรงเชียร์ของเขาแล้วก็บ้ายอด้วยเฮ้ยบ้าจัดคืนละ9 เรื่องอะไรเงี้ยครับจบตอนไหนก็ไม่รู้เหมือนเดิมจาก4 ทุ่มจบตี 5กลายเป็น4 ทุ่มเริ่มจบ6 โมงเช้าเริ่มดาวไป7 โมงเช้าแต่คนก็อยู่คนก็ชอบคนก็ยังอยู่ 2,000 3,000 2,000แล้วมันก็ค่อยๆขึ้นมาเรื่อยๆครับจาก 3,000 มาเป็นหลัก 5,000 ทุกๆการขึ้นเป็นพันเนี่ยผมจะเซฟเก็บไว้แล้วโพสต์ทุกครั้งว่าคืนนี้มีคนฟังสมัยก่อนยังไม่มีคำว่าชาวแก๊งมีคนฟังเข้ามาฟัง The Ghost Radio 3,000 คน 4,000 คน 5,000 คนแล้วมันก็กระโดดขึ้นมาเรื่อย YouTube เป็นตัวออกอากาศ Facebook เป็นตัวสื่อสารโปรโมทใช่ครับเป็นตัวโพสต์เลยว่าเนี่ยคนฟังขนาดเนี้ยอย่างเงี้ยเพื่อกระตุ้นให้คนเห็นว่าเฮ้ยรายการอะไรวะคนเข้าไปฟังเยอะจังเราก็ดีใจของเรานะครับจนกระทั่งมันมาหลัก 8,000 จนกระทั่งมันโดดไปหมื่นคนณตอนนั้น YouTube ผมว่าผมน่าจะเป็นรายการดึกแรกๆด้วยนะที่คนเข้ามาฟังไลฟ์ไม่หลับไม่นอน แล้วมันเยอะตอนไหนรู้ไหมครับตอนตี 1ตี 2ตี 1ตี 2คนจะเข้ามาแบบเยอะมากเหมือนกับเขาเพิ่งตื่นเหรอหรือไงก็ไม่รู้ผมว่าเพิ่งกลับบ้านอาจจะเที่ยวมากึ่มยังไม่นอนไม่หลับเปิดฟังก่อนหรือไม่ก็กลับมากับหญิงเราฟังกันซะหน่อยบิ้วก่อนก็ฟังก็กระโดดมาพอกระโดดมาเป็นหมื่นปุ๊บเราก็โอ้ดีใจมากเราก็โพสต์ทุกครั้งอะไรอย่างเงี้ยครับจนกระทั่ง The Ghost Radio ก็เติบโตขึ้นมาเรื่อยๆจากหลักหมื่นก็มาหลักหมื่นกว่าหลัก 20,000 โตขึ้นทุกปีทุกครึ่งปีทุก3 เดือนจนกระทั่งมันโดดมาเป็นหลักแบบยืนพื้นเลยที่ The Ghost Radio 50,000 คน
พร้อมกันครับช่วงเวลาตี 1 ตี 2เหมือนกันคนเข้ามาฟังทุกคืนละ 50,000 คนตรงนั้นสปอนเซอร์ก็เริ่มเข้ามาเยอะอะไรเงี้ยครับแล้วเราก็จัดรายการจะ4 ทุ่มไม่พอละ4 ทุ่มไม่พอละเราก็ต้องขยายเวลาเอางี้แล้วกันเดี๋ยวเราเปลี่ยนเป็น3 ทุ่ม 45แล้วกันวะจบตอนไหนก็ไม่รู้คือจะ3 ทุ่มก็ไม่3 ทุ่มลดลงมาสัก15 นาที15 นาทีก็ยอมที่ผมลดลงมา15 นาทีเพราะสปอนเซอร์ตอนนั้นเริ่มเยอะแล้วเวลาในการเปิดสปอตโฆษณาใช้เวลา15 นาทีในการเปิดถ้าผมเริ่ม4 ทุ่มเปิดสปอตก่อนมันจะรันไปถึง4 ทุ่ม 15ถึงจะได้เริ่มรายการผมก็เลยไม่เป็นไรเว้ยเริ่ม3 ทุ่ม 45พอเปิดสปอตเสร็จปุ๊บ4 ทุ่มเข้ารายการพอดีเป๊ะไม่เสียเวลาคนฟังด้วยแค่นั้นเลยครับโอเคมันก็เลยเริ่มเป็น15 นาทีของสปอนเซอร์ไปใช่ครับพอเริ่มรายการเริ่มไลฟ์ขึ้นมาผมชอบนะตอนนั้นมันมีความสุขมากคือพอเราเริ่มกดไลฟ์อ่ะคนตัวเลขจะเด้งเข้ามาปุ๊บ10 20 100 200 300 400 500เข้ามาเร็วมากจนกระทั่งเราก็ถึงจุดเปลี่ยนอีกอันหนึ่งคือห้องจัดรายการห้องนั้นนะครับมันเริ่มเล็กเพราะว่าทีมงานไม่พอละก็เลยต้องหาที่ใหม่แล้วตอนนั้นเราเริ่มมีกำลังในการที่จะหาออฟฟิศสักที่หนึ่งเพื่อที่จะเอาไว้เป็นสถานบัญชาการของ The Ghost Radio ของเราครับผมก็เริ่มหาออฟฟิศไม่ได้ไกลจากตรงนั้นครับเลยมา4 ห้องมันมีห้องว่างแล้วเป็นช่วงโควิดก็แสดงว่าเพิ่งไม่กี่ปีใช่ครับนี่เองช่วงโควิดที่เราเริ่มได้ออฟฟิศใหม่เริ่มตั้งแต่ช่วงนั้นคือพอดีไปเจอพี่คนหนึ่งที่เป็นนักเล่าในรายการเขาเป็นทนายความวันนั้นผมเดินมาจะมาหาห้องเช่าแหละคือรู้จักกันอยู่แล้วเคยเห็นหน้ากันอยู่แล้วจะมาหาออฟฟิศให้เช่าเขาก็เดินขึ้นบันไดมาแล้วมาเจออ้าวแล้วก็ทักกันถามพี่มาทำอะไรรีบผมมาหาออฟฟิศเช่าเหมือนกันผมอ้าวผมก็มาหาออฟฟิศเช่าเหมือนกันคุยกันไปคุยกันมาปรากฏว่าเหมือนถูกคอครับก็จับมือกันเฮ้ยพี่เอาไหมคนละครึ่งห้องไหนว่างเอาแม่งเลยคนละครึ่งเท่าไหร่ไม่รู้อะแต่ถ้าผมเช่าเองทั้งหมดเลยอะผมว่ามันจะสูงมากแต่ถ้ามีคนช่วยอะซึ่งเขาจะเปิดเป็นสำนักงานทนายความของผมเป็นวิทยุคอนทัสป่ะโคตรขัดกันเลยนะเป็นสำนักงานทนายความผมอะเปิดเป็นรายการ The Ghost Radio บริษัทหนึ่งอ่ะครับโคตรอยู่บนพื้นฐานของความแฟกต์เลยนะแม่งแบบมีกฎหมายรองรับมีความจริงมีอีกอันนึงอยู่บนความเชื่อล้วนๆใช่ก็จับมือกันก็แบบเดี๋ยวแบ่งครึ่งนะเดี๋ยวข้างบนอ่ะผมทำเป็นห้องจัดรายการข้างล่างพี่ทำเป็นสำนักงานพี่เลยก็ปรากฏว่าห้องนั้นปล่อยพอดีครับห้องที่เราอยากได้เป็นห้องริมทุกวันนี้เรายังใช้ตึกนี้อยู่เป็นห้องริมที่แบบเขาปล่อยพอดีช่วงโควิดเราก็ไปเซ็นสัญญาพอดีพี่เขาอยู่ในแถวๆนั้นพอดีเขาเลยไปสัญญาง่ายอยู่ใกล้ก็เลยได้ทำออฟฟิศ The Ghost Radio ขึ้นมาตึกแรกของเรานะครับก็แบ่งกันเลยข้างล่างก็เป็นสำนักงานกฎหมายข้างบนเป็นThe Ghost Radio ของเราจนกระทั่งเราก็อยู่ด้วยกันอ่ะมันอยู่ด้วยกันอ่ะทุกวันนี้สำนักงานกฎหมายนี่คือฝ่ายกฎหมายของ The Ghost Radioอัดยาซึ่งกันกินกันอยู่ตรงนั้นแหละเป็นฝ่ายกฎหมายเลยแล้วเขาดันเก่งในเรื่อง business model เขาเป็นทนายความสาย business ครับซึ่งจังหวะดีมากเขาเป็นทนายความให้กับดาราหลายคนครับแต่ช่วงนั้นเป็นช่วงโควิดเขาเลยต้องหาที่ก็เลยมาเจอผมทุกวันนี้ก็เลยกลายเป็นหนึ่งเดียวกันแล้วครับเรามีฝ่ายกฎหมายของเราเองโดยพี่เขาดูแลทั้งหมดจังหวะป่ะจังหวะมันแบบทุกอย่างมันคือจังหวะหมดนะครับแล้วช่วงโควิดผมเชื่อว่าอันนี้ผมเดาว่า The Ghost น่าจะยิ่งโตโอ้โหเพราะช่วงโควิดอะอะไรที่เป็นออนไลน์มันสวนกระแสหมดครับใช่ไหมมันเป็นอย่างนั้นป่ะครับพี่แจ๊คก้าวกระโดดเลยครับจากคนฟังหลักแบบ 50,000 กระโดดขึ้นมาเป็นแบบ 70,000 80,000 ยิ่งดึกคนยิ่งเยอะเพราะคนอยู่บ้านออกไปไหนไม่ได้แล้วมันก็พัฒนาขึ้นมาเรื่อยๆครับเริ่มโตขึ้นเรื่อยๆเริ่มมีการพูดถึงเริ่มมีการทำไวรัลครับไวรัลจากเรื่องเล่าไวรัลจากเราเองเรื่องเล่าต่างๆหลายเรื่องมันเป็นไวรัลมากแล้วมันก็ถูกแชร์ไปในโลกโซเชียลโลกอินเทอร์เน็ตจาก 70,000 ก็โดดขึ้นมา 75,000 80,000 90,000 จนกระทั่งมันยืนพื้นอยู่ประมาณ 85,000 ประมาณสัก2-3 ปีจนกระทั่งปีนี้ครับปี2568เริ่มปีใหม่มาจนถึงตอนเนี้ยปลายปีที่เราคุยกันไม่มีคืนไหนที่ต่ำกว่า 100,000 คนต่อการเข้ามาฟัง1ครั้งตอน1ไลฟ์คืนละ100,000และช่วงเวลาเดิมครับตี 1 ตี 2
โอ้ 400,000จริงๆคือแบบอันนี้เฉพาะบน YouTube ป่ะฮะบน YouTube เดี๋ยวก็เร็วออกอากาศ YouTube อย่างเดียวเลยครับไม่ไปไลฟ์บน TikTok ไม่มีครับผมอยากให้ทุกคนมารวมกันอยู่ที่เดียวผมไม่อยากกระจายแล้วอีกอย่างคือผมว่า TikTok เขาละเอียดอ่อนเยอะไปหน่อยตายก็พูดไม่ได้เรื่องผีมาพูดตุยมันก็ดูตลกไปจะมาสิ่งน่ากลัวเดี๋ยวแม่งดูน่ารักมาแบบนี่คนนี้แบบเขาตุยแล้วโอ้น่ารักไปเลยครับผมว่ามันอาจจะไม่เหมาะกับรายการผีเท่าไหร่ซึ่งถ้าฟังพี่แจ็คเล่าแบบนี้ก็เหมือนกับว่าจริงๆแล้ว The Ghost Radio เนี่ยผมใช้คำว่าโมเดลของการทำรายการหรือการทำช่องขึ้นมาเนี่ยมันก็คือวิทยุนั่นแหละครับถูกไหมครับครับคือมีเวลาออกอากาศที่แน่นอนมีวันเวลาที่แน่นอนแต่เพียงแค่จบตอนไหนไม่รู้ใช่แต่สิ่งที่เพิ่มมาคือเห็นหน้าเห็นตาครับเพราะว่ามันเป็น YouTube และสิ่งที่เพิ่มมาคือทลายกำแพงเวลาครับ ถ้าเป็นวิทยุเราต้องพักเบรกในช่วงเวลาที่สถานีกำหนดทุกชั่วโมงมีข่าวมีโน่นนี่นั่นใช่ครับแต่พอเป็นออนไลน์ครับมันทลายกำแพงนั้นทิ้งไปหมดเลยเรื่องเล่าสมัยก่อนจะต้องถูกกำหนดไว้ไม่เกิน10 นาทีเพราะเดี๋ยวเกินเวลาเบรกทุกครึ่งชั่วโมงมันต้องเปิดสปอตโฆษณาเป็นกติกาของสถานีครับพอเป็นออนไลน์ครับไม่ต้องเลยเปิดกว้างเลยครับว่าคุณจะเล่ายาวขนาดไหนคุณเอาเลยผมก็เลยไปเจอเรื่องนี้ไงของคุณก๊อกที่ดินผืนต้องห้ามครับ3 ชั่วโมง1 เรื่อง3 ชั่วโมงเท่ากับไททานิคเรื่องนึงมันเป็นตำนานไปเลยว่าเรื่องผีที่ยาวที่สุดในโลกมันมีวอลเล่าเกิดขึ้นเยอะแยะมากมายครับเรื่องผีที่มีการพูดถึงเรื่องผีที่ยาวที่สุดในโลกรายการที่จบเช้าที่สุดในโลกเคยจบเช้าสุด8 โมงเช้าครับแต่8 โมงเช้าในพื้นฐานของคนที่อยู่กับเรา 70,000 นะตอนเช้าอ่ะก็ยังมีคนอยู่ 70,000 นะครับ70,000 คนครับไม่ไปไหนก็เปิดค่ะผมว่าเดาว่าเขาเปิดแล้วหลับแล้วเขาเปิดทิ้งไว้อย่างนั้นอ่ะ 70,000 คนตอนเช้า8 โมงเช้ารายการเริ่ม3:45นะครับอย่าลืมผมกำลังนึกภาพตามที่พี่แจ็คเล่าแล้วกำลังแค่คิดว่าสมมุติว่ามีคนกำลังเล่าเรื่องผีอยู่ครับ1 เรื่องนะคนดูพร้อมกันอ่ะเอามินิมัมก็ได้อ่ะ 70,000 อ่ะเอาแค่ 70,000 พอแล้วบน YouTube อ่ะคอมเมนต์มันรันเร็วขนาดไหนวะมาก คือถ้าเรื่องไหนมันเป็นอะไรที่มันโดนใจของคนฟังครับคอมเมนต์ไม่มีทางอ่านทันครับเหมือนโหนกระแสคอมเมนต์อย่างนั้นเลยครับอย่างนั้นเลยแต่เราต้องมีแอดมินคอยดูคอมเมนต์ว่าอันไหนที่มันแบบอันไหนที่มันล่อแหลมหรือว่าเป็นการคำหยาบผมจะใช้วิธีการคือให้เอาออกผมจะไม่ปล่อยให้คนฟังที่อาจจะไม่ชอบนักเล่าคนนี้มาว่ามาด่าหรือมาพูดคำหยาบมาหาคู่มีครับรายการผีสระบุรีหาสาว จริงลพบุรีหาคู่นอนเขาบอกมันมีอารมณ์ตรงไหนวะจริงอันนี้จริงเราก็ต้องใช้วิธีการแบบไม่หาคู่นะไม่มาหาคู่ไม่มาจีบกันในนี้นะอะไรอย่างเงี้ยโอ้เจอทุกสารพัดในรายการช่วงดึกแปลกๆเยอะครับแปลกๆเยอะแต่วันนี้เนี่ยเฉลี่ยคือแสนครับ100,000 คนณวันเนี้ยนักจัดมีกี่คนเดียว หลักๆผมคนเดียวแล้วก็มีสลับกับน้องเจนบ้างนิดหน่อยครับแต่นานๆให้เขามาจัดทีนึงถ้าผมติดธุระจริงๆถึงให้เขาจัดผมจะพยายามไม่หยุดไม่ลาแสดงว่า10 ปี The Ghost Radio ตลอดเวลาที่ผ่านมาตั้งแต่เริ่มตุลา58จนถึงวันนี้ทุกเสาร์อาทิตย์จะเจอกับพี่แจ็คตลอดเวลาคนเดียวเป็นหลักเลยครับหลักของ The Ghost Radio เลยนี่แสดงว่ามันได้ key success มาอันหนึ่งของความฮิตแล้วนะเพราะว่าความสม่ำเสมอสำคัญครับคือถ้าหายไปก็น่าจะหายไม่ได้ใช่ครับหายไม่ได้มันต้องสม่ำเสมอแล้วก็ต้องเป็นเนี้ยสมัยก่อนผมเข้าใจอย่างหนึ่งว่าสมัย 90 Shock มีอยู่ช่วงนึงของพี่ป๋องดังมากมันคือรายการวิทยุที่มีคนฟังหลักแสนเหมือนกันในสมัยนู้นเพราะพี่ป๋องจัดคนเดียวแล้วคนฟังเขาจะรอคนเนี้ยจัดถึงเวลาต้องเป็นคนนี้เท่านั้นด้วยนะผมว่าใช้โมเดลเดียวกันคือถึงเวลาต้องเป็นผมจัดเพราะว่าคนติดเสียงผมไปแล้วติดลีลาการจัดรายการของผมไปแล้วน้ำเสียงการจัดรายการอะไรอย่างเงี้ยครับก็เลยต้องเป็นผมยืนพื้นหลักๆในระหว่างทางเอายังไม่ต้องมาถึง 70,000 นะครับพี่แจ็คพอเริ่ม Facebook เริ่มขึ้นมาหลักพันใช่ไหมครับผมเชื่อว่าพอหลักพันเนี่ย The Ghost น่าจะไปกระแทกถึงหูพี่ป๋องแน่ๆ The Shock แน่ๆมีฟีดแบ็กอะไรจากฝั่ง
ญาติพี่น้องศิษย์ สำนักใหญ่เลย มันต้องมีดิแกรู้คือหลังจากที่ได้คุยกันนะครับแกรู้ตั้งแต่แรกแล้วว่าผมจะทำมันมีไปเข้าหูอยู่แล้วเพราะว่าอย่าลืมว่าโซเชียลอ่ะมันก็พี่ป๋องก็เป็นคนกว้างขวางในวงการอ่ะมันต้องมีคนไปบอกแล้วพี่แจ็คมาจัดรายการผีจัดรายการผีอะไรอย่างเงี้ยถามว่ามีฟีดแบ็กอะไรไหมผมไม่รู้เลยเพราะว่าผมไม่ได้ติดต่อกับทางฝั่งทีมงานทางฝั่งนี้เลยคือก็จะมีอยู่ช่วงหนึ่งที่ช่วงนั้นนะเนาะเราก็เป็นคนอารมณ์ต่างคนต่างก็วัยรุ่นนะก็unfollow เลิกเป็นเพื่อนกันแล้วก็เลยไม่รู้ความเคลื่อนไหวกันแต่รู้พี่ป๋องรู้ว่าผมมาจัดแล้วพี่ป๋องก็บอกทุกคนว่าก็ดียินดีด้วยก็แจ็คมันจัดรายการก็ไม่เห็นเป็นไรเลยก็ยินดีด้วยอย่างเงี้ยครับคือเหมือนกับก็สุดท้ายมันก็คือช่องอาจารย์กับช่องลูกศิษย์ใช่ครับมันก็มาจากสำนักเดียวกันดีกว่าให้คนอื่นมาดังพี่ป๋องเคยพูดก็ดีกว่าให้คนอื่นมาดังเมื่อวะถ้าเป็นคนอื่นมาดังกูจะรู้สึกเสียใจแต่อย่างน้อยเนี่ยวันเนี้ย The Ghost Radio มันขึ้นมาถึงตรงเนี้ยมึงก็มาจากกูไงมึงก็มาจาก The Shock ไงก็ใช่พ่อผมคือศิษย์สำนัก The Shock ผมก็พูดกับพ่ออย่างนี้เลยถามแกได้เลยครับผมพูดกับแกอย่างนี้ผมเคยฟังน่าจะรายการก็มาดีครับมั้งที่ไปกับพี่ป๋องผมนั่งดูรายการนั้นก็เห็นพี่ก็จะบอกกันสม่ำเสมอว่านี่คือสิ่งที่พี่เกิดมาจาก The Shock ใช่ครับผมเกิดมาจาก The Shock The Ghost Radio เกิดมาจาก The Shock รายการผีในประเทศไทยเกิดมาจากกพลทองพลับรายการเล่าเรื่องผีนะครับเกิดมาจากกพลทองพลับถ้าไม่มีพี่ป๋องริเริ่มณวันนั้นสมัยดึกๆหมึกสีม่วงจะไม่มีรายการเล่าเรื่องผีในประเทศไทยวันนี้ YouTube ผมเข้าไปดู7 ล้านกว่าคนติดตาม TikTok 2 ล้านกว่า Facebook 2 ล้านกว่าแต่ช่องทางการไลฟ์ยังคงเป็น YouTube ช่องทางเดียวเท่านั้นครับ TikTok เอาไว้ทำอะไรเอาไว้ทำไวรัลครับช็อตสั้นจากรายการเอามาทำเป็นไวรัลเล็กๆน้อยๆขำๆบ้างตลกบ้างอยู่ใน TikTok เพื่อให้คนดูว่ามันคืออะไรวะเพื่อให้คนกลับมาฟังที่ช่องสมมุติว่ามันมีคำพูดมันมีอยู่เรื่องนึงเขาก็โทรมาเล่านะผมก็ถามสวัสดีครับโทรมาจากแถวไหนครับเนี่ยอ๋อแถวบ้านผมแหละครับแล้วบ้านพี่อยู่ไหนครับอยู่ใกล้บ้านน้องชายครับมันก็ไปไวรัลละเอาช็อตเนี้ยไปกระพือใน TikTok ไม่ทีมงานผมหัวเราะจนแม่งได้ดูแม่งดูตลกวันนั้นผมก็ก็ตลกผมคิดว่าเขาจะเล่าได้ไหมวะแต่บทสุดท้ายเขาเล่าดีเรื่องสนุกแต่เขาอาจจะเป็นคนซื่อโอเคเขาก็ไม่ผิดนี่ก็โทรมาจากบ้านผมไงซึ่งรูปแบบของรายการ The Ghost เล่าแบบเห็นภาพง่ายๆก็คือว่า1 วันพี่แจ็คจะเปิดไลฟ์จัดรายการและให้คนดูโทรเข้ามาใช่ไม่ได้คนดูนะครับคนที่โทรเข้ามาคือจะต้องผ่านการสกรีนเรื่องมาแล้วจากทีมงานอย่างเข้มข้นซึ่งแสดงว่าจะไม่ได้ทำการบ้านณวันนั้นต้องทำการบ้านก่อนหน้านั้นใช่ครับต่อสัปดาห์ต้องเตรียมเรื่องแล้ว18เรื่องเพื่อที่จะออกอากาศเสาร์อาทิตย์อย่างน้อยวันละ9เรื่องใช่ครับใช่ครับต้องทำการบ้านตลอดทั้งสัปดาห์จะมีทีมงานสกรีนเรื่องประมาณสัก4 คนสลับกันสกรีนเรื่องครับสกรีนยังไงขอโน้ตฮาวหน่อยได้ไหมครับสกรีนเรื่องผีคุณสมบัติในการที่ เรื่องผีของเราจะเข้าไปอยู่ใน The Ghost มันต้องยังไงฮะจริงๆแล้วมันก็มาตรฐานไม่ได้แบบโหสูงอะไรขนาดนั้นครับเอาแค่น้ำเสียงเนื้อเรื่องน้ำเสียงคนเล่าน้ำเสียงสำคัญครับอายุน้ำเสียงอายุเด็กมากก็ความน่าเชื่อถือมันอาจจะน้อยหน่อยน้ำเสียงอาจจะได้ประมาณหนึ่งวิธีการเล่าเนื้อเรื่องแค่นี้พอครับโดยทั้งหมดเลยจะต้องฝากมาเป็นตัวหนังสือก่อนว่าพิมพ์เรื่องย่อมาว่าเรื่องเกี่ยวกับอะไรแล้วก็เดี๋ยวทีมงานติดต่อกลับให้เบอร์ติดต่อกลับมานะทีมงานก็จะค่อยๆไล่ติดต่อกลับตามคิวครับโทรมาฟังเรื่องก็ต้องเล่าหน้าไมค์ยังไงต้องเล่าให้ทีมงานฟังแบบนั้นเพื่อมีอันไหนที่มันเล่าออกอากาศไม่ได้แต่ออนไลน์มันก็เปิดกว้างบุคคลที่3ไม่ได้ครับสถานที่ไม่ได้ชาติศาสนาพระมหากษัตริย์ไม่ได้อันนี้เป็นกติกาอยู่แล้วอะไรเงี้ยครับคือมันก็เปิดกว้างแหละสมัยก่อนวิทยุกูมึงยังพูดไม่ได้เลยครับเนี่ยพอเป็นออนไลน์ปุ๊บก็กูมึงยังพออารมณ์อร่วยได้แต่ถ้ามากกว่านั้นผมไม่ได้ผมยังคงเล่าเรื่องผีไม่จำเป็นต้องหยาบไม่จำเป็นต้องไอ้นู่นนี่นั่นอะไรอย่างเงี้ยครับคือเรายังคงคีปผมใช้คำว่าจรรยาบรรณวิชาชีพนักสื่อสารมวลชนอยู่ครับ
ผสมผสานระหว่างอนาล็อกกับดิจิตอลวิทยุคืออนาล็อกอันไหนที่มันเป็นกฎกติกาแล้วมันก็ไม่ได้ทำให้เรื่องผีมันด้อยลงผมก็แค่คีปไว้เรื่องของการใช้คำพูดหยาบคายก็ไม่เอาชาติศาสนาพระมหากษัตริย์ไม่เอาสถานที่ที่มันเล่าแล้วมันเดี๋ยวมันจะไปกระทบต่อสถานที่ของเขาเช่นโรงแรมไม่เอาเพราะโดนฟ้องมาไม่คุ้มเพราะพี่ป๋องเคยโดนฟ้องเอาเหรอครับเอาหมายถึงถ้าไปพูดชื่อโรงแรมใช่ครับระบุพิกัดชัดเจนหรือเอกลักษณ์ของเขาชัดเจนเนี่ยเขาไม่สิทธิ์ฟ้องได้นะเพราะฉะนั้นหลายคนอาจจะรำคาญพี่แจ็คไม่ให้พูดเลยสักอย่างเลยมันเคยมีเคสเขามีสิทธิ์เรียกร้องได้หรือบางทีเขาไม่ฟ้องหรอกครับแต่เขามาขอให้แบบพี่ลบคลิปได้ไหมมันกระทบโรงแรมหนูมันกระทบธุรกิจหนูแล้วเขาต้องลบอ่ะเขามาพูดอย่างเงี้ยถูกป่ะเพราะฉะนั้นเราก็ป้องกันไว้ก่อนคือก็ไม่ต้องระบุเลยแสดงว่านะวันนี้ The Ghost Radio นี่นักเล่าหลากรูปแบบมากหลากหลายเลยครับจะเอาแบบไหนมีหมดจะเอาแบบว่าเปิดมาปุ๊บเจอผีเลยมีหรือจะคนนี้จะเก่งเรื่องป่าจะเล่าเรื่องเกี่ยวกับป่าสนุกคนนี้มาทีไรปุ๊บจะต้องเรื่องป่าเท่านั้นคนนี้มาปุ๊บจะต้องเรื่องแบบนี้เท่านั้นถ้าเป็นคุณโต NY นี่คนจะรอฟังเรื่องหมุยลองไปเซิร์ชหาได้เรื่องอะไรนะครับหมุยคืออะไรเพื่อนเขาหมุยเนี่ยเขาจะเป็นคนปกติแหละแต่เขาเคยผ่าตัดสมองมาเพราะฉะนั้นเขาจะทำอะไรแปลกๆเพี้ยนๆวีรกรรมเขาเยอะมากเขาคนอยากเจอผีอ่ะต้องไปท้าทายศาลต้องไปเอาตุ๊กตานางรำมาจากในศาลเพื่อที่ได้เจอผีนางรำหมุยอยากเจออุลตร้าแมนก็เลยเอาอุลตร้าแมนไปตั้งไว้ในศาลแล้วก็รอให้ผ่านเวลาไปแล้วก็ไปเอาอุลตร้าแมนมาจากศาลโดยคิดว่าผีอุลตร้าแมนจะมาหลอกนี่คือวีรกรรมของหมุยคนนี้จะมาเล่าเรื่องเกี่ยวกับหมุยแล้วคนชอบมากเขาดังมากนะครับดังแบบในโลกรักเล่าเรื่องผีมากคนรอฟังสนุกมากแล้วแสดงว่าไม่จำเป็นต้องน่ากลัวก็ได้เหรอครับพี่แจ๊คไม่จำเป็นต้องนะมันตลกบนน่ากลัวได้ตอนเนี้ยเรื่องผีไม่จำเป็นต้องซีเรียสแล้วครับมันคือวาไรตี้อะไรก็ได้แต่มันต้องเป็นเรื่องผีระหว่างทางก่อนที่จะไปเจอผีมันอาจจะตลกก่อนแต่ในความจริงนะวันนั้นวันที่เขาเจอผมเชื่อว่ามันไม่ตลกแต่พอมันผ่านเวลามาครับแล้วมาเล่าให้คนฟังอ่ะมันกลายเป็นเรื่องตลกในที่นี้คือทำไปเพื่ออะไรวะทำไมต้องไปทำอย่างนั้นวะแล้วแต่ถ้าไม่ทำอย่างนั้นมันก็ไม่เจอป่ะวะกลายเป็นว่ามันก็กลายเป็นเรื่องตลกที่คนชอบซึ่งนักเล่าแต่ละคนอย่างที่บอกครับหลากหลายเฮ้ยผมเข้าใจว่าเล่าเรื่องผีแสดงว่าผมแม่งยังไม่มีวิวัฒนาการเรื่องนี้นะผมยังเข้าใจว่าการเล่าเรื่องผีแม่งมันต้องน่ากลัวล้วนๆไม่จำเป็นแล้วมันต้องน่ากลัวครับแต่ถ้ามันจะตลกอ่ะไม่ใช่ว่าไปเค้นให้มันตลกนะมันต้องตลกด้วยตัวเนื้อเรื่องไม่ใช่ว่าไปเล่นมุกตลกไม่เล่าเรื่องผีแล้วมาจินจุ้งอย่างเงี้ยมันก็คงจะไม่ได้ มันต้องตลกด้วยตัวเนื้อเรื่องว่าเอ้ยคนนี้เขาทำอะไรแล้วเราฟังดูแล้วแบบตลกอ่ะอะไรก็ได้ที่คนฟังมีความสุขคนฟังชอบผมก็ปรับเอามาใช้ได้คนเล่าอ่ะก็ส่วนหนึ่งครับคนจัดอ่ะ อย่างพี่แจ๊คอ่ะแบบผมใช้คำว่าเทคนิคอย่างนี้ได้ไหมครับเราใช้คำนี้ได้ไหมทั้งหมดเลยครับมันไม่สามารถที่จะมีกฎเกณฑ์ตายตัวครับมันอยู่ที่ประสบการณ์ในการที่เราสะสมมา20ปีถึงตอนนี้ก็30ปีแล้วเราจะรู้เลยว่าณตอนที่คนเนี้ยเล่าอยู่อ่ะหูผมฟังนะแต่ตาผมดูแชทผมจะดูว่าคนฟังต้องการอะไรถ้าคนฟังเริ่มสนุกกับเรื่องนี้ผมจะปล่อยให้ขยี้เลยเราก็จะอินกับเรื่องเล่าไปด้วยทุกเรื่องที่โทรมาเล่าครับผมจะมีสกิลหนึ่งคือผมต้องตั้งใจฟังทุกเรื่องเพราะตอนท้ายเรื่องผมต้องสรุปทุกเรื่องอันนี้ก็จะเป็นส่วนหนึ่งที่คนฟังชอบเพราะเดี๋ยวนี้พอคนฟังผ่าน YouTube เขาเห็นหน้าแล้วก็เห็นแชทบางทีไม่ได้สนใจเรื่องเล่าครับเพราะเขารู้อยู่แล้วว่าแชทเล่นไปก่อนเดี๋ยวจบเรื่องพี่แจ็คมันก็สรุปให้ไม่ต้องไปสนใจฟังมากยังไงพี่แจ็คมันสรุปอยู่แล้วมันก็กลายเป็นสีสันของรายการครับที่พอเรื่องจบปุ๊บผมต้องสรุปทุกเรื่องคนก็เลยไว้ใจผมให้ผมรอฟังเรื่องเสร็จปุ๊บแล้วสรุปให้เพราะนั้นอารมณ์การจัดรายการแล้วตอนนั้นผมว่ามันอยู่ที่ประสบการณ์เราต้องรู้ให้ได้ว่าคนฟังชอบอะไรแล้วเรื่องที่คนเล่าที่เขากำลังเล่าอยู่อ่ะเราอินเราสนุกไปไหมถ้าเราสนุกไปด้วยมันจะยิ่งเพิ่มความสนุกเลยเราก็ยิ่งขยี้คำถามเฮ้ยอย่างนี้เลยเหรอแล้วถ้าตอนนั้นมันเดินเข้าไปอ่ะหยอดบ้างลูกล่อลูกชนมันต้องมีใส่เข้าไปด้วยครับมันก็กลายเป็นความกลมกล่อมมั้งซึ่งมันไม่ได้ซีเรียสแล้วอ่ะทุกวันนี้คือยกเว้นคนเล่าผมยังกำชับว่าเล่าไปอย่าหัวเราะ
เพราะว่าความน่ากลัวมันจะลดลงเดี๋ยวเรื่องหัวเราะเป็นหน้าที่ผมเองแต่ผมใส่ขำเข้าให้แต่ผมใส่มุกให้ใส่อะไรหยอดที่มันไม่ดูให้มันไม่ได้ประดับประเดิดจนเกินไปครับอันนั้นพอดีให้มันเข้ากับเนื้อเรื่องได้อะไรอย่างเงี้ยครับกลายว่าเราก็เข้าใจคนฟังแล้วก็ตอบโจทย์คนฟังครับผมจะรู้ว่าคนฟังชอบหรือไม่ชอบถ้าคนฟังเริ่มไม่ชอบเริ่มอะไรเงี้ยผมก็จะหาทางลงละต้องลงเพราะบางเรื่องครับมันเซนซิทีฟบางเรื่องมันคนฟังบางคนรับไม่ได้เรื่องเกี่ยวกับเด็กอะไรเงี้ยคนฟังบางคนรับไม่ได้ต้องหาทางลงให้ได้เพราะว่า YouTube ก็เซนซิทีฟเรื่องเกี่ยวกับเด็กเหมือนกันเรื่องการฆ่าตัวตายครับต้องเลี่ยงมันต้องนิดนึงครับแล้วบางทีไปเจอเรื่องอะไรที่มันดาร์กมากอธิบายวิธีการฆ่าตัวตายไม่ได้เลยนะเป็นขั้นเป็นตอนนี้ไม่ได้เราต้องหาทางเลี่ยงให้ได้อะไรอย่างเงี้ยครับกลายเป็นว่าเราเซฟให้กับคนเล่าเซฟให้กับคนฟังด้วยเขาก็ไว้ใจเราให้เราแสดงว่าถ้าอะไรที่มันเซนซิทีฟอะไรที่มันอาจจะไม่สนุกใช้คำนี้แล้วกันนะใช่ครับพี่แจ็คก็จะหาวิธีคัดดาวลงให้ได้ใช่ครับแต่ต้องมีวิธีนะสมัยก่อนผมจัดรายการเดอะช็อคผมตัดแบบเร็วเลยตัดแบบน้ำเสียงแบบมันไม่อยากฟังสมัยก่อนโอ้โหชื่อเสียงผมกระชอนมากเรื่องนี้คือตัดเลยคือขัดเลยแต่สมัยนี้ทำงั้นไม่ได้เขาเห็นเราแล้วมันคือรายการเราเองสมัยก่อนผมอาจจะคิดน้อยมันก็รายการพี่ป๋องพ่อเขาแบกอยู่พ่อเขาแบกอยู่ไม่เป็นไรหรอกพ่อไม่ไล่เราออกหรอกเราก็ได้เงินเดือนอยู่แล้วอะไรเงี้ยเราเป็นรายการเราเองครับมันทำอย่างนั้นไม่ได้ผมก็เลยเข้าใจพี่ป๋องมากขึ้นว่าต้องทำให้มันดูซอฟต์ที่สุดทำให้มันดูเป็นมืออาชีพมากที่สุดพอมันรายการสดต่อให้เตรียมกับคนเล่าขนาดไหนบางทีมันอาจจะมีแบบพวกแบบก่อกวนเหมือนกันคือต้องย้อนกลับไปสมัยก่อนเลยสมัยก่อนเราทำวิทยุครับก่อนที่จะมีการสกรีนเรื่องเปิดสายสดโอ้สมัยก่อนสดเลยใครอยากโทรมาเล่าเรื่องผีโทรเข้ามาเลยที่เบอร์นี้เบอร์02อะไรคนโทรเข้ามาปุ๊บก็จะเจอสายดีก็ดีไปครับจะเจอสายแบบโทรเข้ามาแล้วบิ้วเสร็จปุ๊บจบด้วยผีเคโลผีโดราเอมอนผีแกงกะหรี่ไก่เล่าเสร็จพวกวางหูทิ้งเลยอะไรอย่างเงี้ยนั่นคือเป็นจุดเปลี่ยนที่ทำให้รายการเดอะช็อคตอนนั้นต้องเกิดการสกรีนเรื่องขึ้นมาพอมีการสกรีนเรื่องเสร็จปุ๊บเนี่ยมันควบคุมคนเล่าได้ระดับหนึ่งครับมันช่วยได้เยอะแต่ก็จะมีบางอันที่มันหลุด QC มาก็มี เช่นหลังไมค์เล่าแบบนี้แต่หน้าไมค์ตื่นเต้นเล่าไปอีกทางนึงเลยคนละเรื่องเลยคนละไม่เกี่ยวกันเลยอย่าระบุชื่อโรงแรมนะพวกบอกมาเลยโรงแรมชื่อนี้อยู่ในจังหวัดนี้พูดหลุดออกมาแล้วเราไม่รู้ว่าเรื่องมันจะไปดำเนินอย่าลืมว่าผมเป็นคนที่ฟังเรื่องรอบเดียวผมจะไม่ฟังเรื่องก่อนผมจะไม่มีการมานั่งผมจะรู้แค่เรื่องย่อก่อนที่จะเข้าเรื่องว่าเรื่องของคุณเอไปเจอเหตุการณ์นี้มาที่ถนนเส้นหนึ่งเมื่อ10 ปีที่แล้วนะครับจากเหตุการณ์ตรงนี้เนี่ยเดี๋ยวเป็นยังไงเราไปฟังกันรู้แค่นั้นแต่เวลาเขาเล่าเขามาเร็วไม่งั้นจะไม่หลุดคำว่าโคกะโหลกออกมาอย่างที่ป้าป๋องโดนแล้วครับ อันนั้นคือมันมาเร็วมากหลังไมค์ไม่มีแต่หน้าไมค์ดันไปถามเขาว่าโคกะโหลกคืออะไรผมเห็นพี่แจ็คโพสต์ป่ะหรือไปให้สัมภาษณ์ที่ไหนป่ะว่าคนที่โทรเข้ามาเล่าเรื่องก็จะได้ค่าตัวในเมื่อวานเลยครับนักข่าวมาสัมภาษณ์รู้สึกเมื่อวานผมเพิ่งดูเมื่อเช้าใช่ครับคือได้เหรอครับได้จริงๆแล้วถ้าเป็นสมัยก่อนผมอาจจะไม่ได้มีรายได้อะไรเยอะเพราะว่ามันจะมีค่าใช้จ่ายอะไรเงี้ยไม่ได้มีเงินเหลือพอที่จะให้แฟนรายการแต่พอเราเริ่มตั้งตัวได้อย่างนี้ก่อนครับมันเริ่มให้เนี่ยเมื่อปีที่แล้วปีที่แล้วเนี่ยผมให้สายละ500ที่ได้เล่าออกอากาศใช่จะได้สายละ500ใช่ครับออกอากาศตัดคลิปลงอะไรเรียบร้อยปุ๊บอีกวันนึงโอนให้เลยสายละ500 บาทครับพอปีนี้เรารู้สึกว่าเดี๋ยวโค้ชเรโรเราโตขึ้นมันมีอะไรหลายอย่างมากขึ้นมีสปอนเซอร์มีผู้สนับสนุนแค่คิดเองว่า500มันน้อยไปว่ะก็คุยกับทีมงานว่าพี่ขอเพิ่มแล้วกันก็ให้สายละ 1,000 บาทผมมาเล่าเรื่องก็ลงคลิปเสร็จปุ๊บ 1,000 ไม่พอเพราะว่าจะมีคนดราม่าอุ้ยเนี่ยรายการนะโหคนฟังคลิป1 ล้าน 2 ล้าน 3 ล้านคนฟังมี10 ล้านคนเล่าได้อะไรได้ค่าเล่าแล้วผมก็เลยเพิ่มไปว่าผมให้เป็นโบนัสก็แล้วกันสมมุติว่าคลิปไหนถึงล้านวิวภายใน1 ปีครับผมให้อีก10,000ผมไม่ได้ให้อัดฉีดนะแต่ผมแค่รู้สึกว่าผมอยากให้สินน้ำใจเขาให้เขาได้จากในส่วนเนี้ยซึ่งผมไม่ต้องให้ก็ได้ไง
ครับถูกป่ะเพราะผมให้ไปแล้วอ่ะแต่ผมแบบแค่อยากให้เขาแต่ให้แค่ร้านแรกนะเพราะว่าถ้ามีร้าน2ร้าน3แล้วพอมันปีต่อไปทีมงานผมจะทำงานยากมากเพราะคลิปมันเยอะปีหนึ่งอย่าลืมว่าวันหนึ่ง9คลิปสัปดาห์หนึ่ง18คลิปเดือนหนึ่งกี่คลิปปีหนึ่งกี่คลิปมันเช็คไม่ได้อยู่แล้วแต่ส่วนมากก็จะล้านวิวเร็วครับคนไหนถึงล้านวิวก็จัดการให้เลยส่วนมากก็จะเป็นนักเล่าประจำที่เขาได้ล้านวิวบ่อยแล้วก็มีนักเล่าใหม่ๆที่เริ่มมาแบบเล่าปุ๊บแล้วได้ล้านวิวเพราะความเร็วของเขาเพราะนั้นเป็นสิ่งที่ผมอยากจะให้เขาผมคิดง่ายๆว่าไม่ได้เป็นการจ้างเขามาเล่าเรื่องนะครับมันคือเราทำรายการอะแล้วเราเชิญเขาเป็นแขกเราก็ให้ค่าร่วมรายการครับมันก็เป็นเรื่องที่แฟร์แล้วนี่ผมก็เลยมองมาอย่างนั้นเพราะฉะนั้นผมว่าประกาศชัดเจนครับเหมือนให้เขาไปแล้วก็ไปหาผีใหม่มากูจะแต่งเรื่องมาเล่าก็ได้คือคนก็จะซีเรียสจะติดคำว่านี่ไงพอให้เงินเนี่ยก็จะมีคนแต่งเรื่องมาเล่าเยอะผมก็เลยมีความคิดว่าฟังเรื่องผีถามจริงๆพี่จะเอาอะไรกับเรื่องผีพี่จะเอาเรื่องจริงเหรอพี่รู้ได้ยังไงว่าเรื่องนั้นคือเรื่องจริงคนที่เล่าเท่านั้นที่รู้ว่าเรื่องจริงหรือไม่จริงคุณแค่ชอบหรือไม่ชอบเท่านั้นเองกับเรื่องที่เขาเล่าถ้าคุณไม่ชอบคุณจะบอกว่าเนี่ยแต่งพอเขาเล่าโอ้โหมันเวอร์วังมันอภินิหารมันแฟนตาซีมากคุณก็ว่าเขาแต่งแต่เจ้าของเรื่องเขาบอกก็ผมเจอมาจริงๆอ่ะเอาอะไรไปตัดสินเพราะฉะนั้นฟังเอาสนุกฟังเอาตื่นเต้นฟังเอาบันเทิงก็พอวันนี้คนดูเยอะขนาดเนี้ยพี่แจ๊คครับกติกาในการอยู่ร่วมกันของชาวแก๊ง The Ghost เนี่ยครับมันมีกติกาไหมครับมีกติกาครับกติกาในการแชทแหละครับสำคัญเรื่องของการให้เกียรตินักเล่าถ้าคุณเข้ามาฟังแล้วนักเล่าคนนี้เขาเล่าไม่ถูกจริตคุณไม่ต้องไปพิมพ์ด่าเขาก็แค่จัดการตัวเองคุณก็เอาตัวเองออกไปก่อนสิเอาไปเล่นเกมเอาไปตีป้อมแป๊บนึงก่อนตีป้อมเสร็จคุณกลับมาฟังก็ได้หรือคุณไปฟังอย่างอื่นคุณชอบอะไรท่องเที่ยวคุณไปดูท่องเที่ยวมาแป๊บนึงก่อนเดี๋ยวพอคนนี้เล่าเสร็จคุณก็เข้ามาดูสิว่าเขาเล่าเสร็จหรือยังปลายเรื่องหรือยังถ้าเปลี่ยนคนเล่าใหม่ที่คุณชอบคุณก็ฟังคุณไม่ต้องไปด่าเขาไม่ต้องไปแบบโอ้ยเปลี่ยนสายได้ไหมครับเอาออกเลยไม่เอาเอาสายต่อไปเลยอย่าลืมว่าคนเล่าเขาก็เห็นหน้าจอเหมือนกันบางทีเขาเล่าอยู่เขาก็เสียกำลังใจครับคนเล่าก็สำคัญคนฟังก็สำคัญครับแต่ผมก็จะคัดกรองคนฟังที่เขาเข้าใจมากกว่าถ้าคนไหนพิมพ์หยาบมากๆผมก็จะมีแอดมินของผมแบนเลยให้เขาไปหยาบในที่ของเขาดีกว่าแต่ถ้าไหนที่ไม่ได้หยาบมากอาจจะไม่เข้าใจเราก็แค่ลบข้อความออกแค่นั้นเองครับผมสงสัยอยู่อย่างหนึ่งว่าผมมาเข้าไปดูใน YouTube คือพี่แจ๊คจัดไลฟ์เนี่ยมันจะเป็นบน YouTube มีกล้องเห็นหน้าพี่แจ๊คเห็นใดๆถูกไหมครับแต่ทำไมในคลิปเวลาที่พี่แจ๊คตัดไปเป็นคลิปบน YouTube อ่ะทำไมถึงเอาแค่เสียงเป็นตัมเนลใช่ไหมฮะเพราะอะไรอะครับจริงๆแล้วพอมันเป็นเสียงอะครับระบบของ YouTube อ่ะมันเสถียรกว่าหมายถึงว่า YouTube ของผมมาทำมาเป็นตัมเนลตั้งแต่แรกถ้าผมใส่วิดีโอเข้าไปอ่ะการมองเห็นหรือว่าอัลกอริทึมของ YouTube มันจะกวนอันนี้เป็นระบบหลังบ้านของผมมันจะกวนที่วิเคราะห์กันมาแล้วใช่ครับผมทำตัมเนลมาตั้งแต่แรกคือจะเป็นภาพนิ่งก็คือภาพนิ่งหมดเลยก็จะเป็นอย่างนี้หมดเลยแต่เมื่อไหร่ก็แล้วแต่ถ้าเราใส่วิดีโอเข้าไปสังเกตได้ว่าวิดีโอจะดรอปเลยฮะดรอปแบบหายไปเลยเพราะฉะนั้นแล้วบางทีการใส่วิดีโอย้อนหลังเข้าไปอะครับส่วนมากผมวิเคราะห์มาแล้วก็นั่งวิเคราะห์กันหมดแล้วครับว่าคนฟังจริงๆอ่ะไม่ได้ดูหน้ากันหรอกส่วนมากฟังขับรถฟังนอนฟังตอนทำงานใส่หูฟังไม่ได้สนใจเปิดปุ๊บรถหน้าจอผมลงด้วยซ้ำมันก็ทำงานต่อมันก็เป็นอย่างนั้นมากกว่าเพราะฉะนั้นวิดีโอก็เลยไม่จำเป็นสำหรับการฟังเรื่องผีสำหรับผมสักเท่าไหร่ในช่องของ The Ghost Radio สักเท่าไหร่ไม่มีผลครับก็เลยทำเป็นแค่ตัมเนลแล้วก็เป็นเสียงอย่างเดียวใช่ครับมันเหมือนพอดแคสต์มากกว่าพอดแคสต์มากถ้าอยากดูหน้าก็ไปดูไลฟ์สดย้อนหลังครับก็ได้หรือไม่ก็ใน Facebook ในเพจก็จะเป็นแบบเห็นหน้าเพราะในเพจส่วนมากก็จะเปิดไว้แล้วเขาก็จะดูหน้าจอกันครับจะไม่ค่อยเปิดไว้แล้วทิ้งคือถ้าเปิดไว้แล้วทิ้งมาเปิด YouTube ดีกว่าอะไรอย่างเงี้ยครับพี่แจ็คจัดมาทั้งหมดกี่ปีแล้วถ้าเอาอายุหมายถึงอายุการทำงานตั้งแต่เริ่มต้นที่เดอะช็อคจนมาถึงวันนี้ครับ30 ปีครับผมขออนุญาตย้อนกลับไปนิดเดียวได้ไหมผมอยากรู้จริงๆผมเห็นพี่ให้สัมภาษณ์ว่าพี่แจ็คเริ่มต้นจากเรียนจบแค่ป .6 จบป .6
ใช่ครับแล้วก็ไปเข็นไข่เงาะอะไรสักอย่างทำงานเลยครับทำงานร้านบะหมี่แล้วก็ไปเก็บเงาะพี่อยู่ที่ไหนก่อนเอางี้อยู่ห้วยขวางครับห้วยขวาง82ห้วยขวางแล้วทำไมถึงเรียนแค่ป .6 จริงแล้วจะมีแผนไปเรียนต่อที่จันทบุรีมีที่บ้านมีความจำเป็นที่ต้องย้ายไปที่จันทร์แต่ปรากฏว่าพอไปถึงที่จันทร์จริงๆครับคุณพ่อคุณแม่ไม่มีตังค์ส่งเรียนมันต้องซื้อชุดนักเรียนซื้อหนังสือซึ่งบ้านเราจนไม่มีตังค์ผมก็เลยผมไม่ได้ย้ายกลับไปด้วยแล้วกันผมก็เลยทำงานอยู่ที่ห้วยขวางต่อเลยอยู่ที่ร้านบะหมี่ตรงข้าง82ห้วยขวางต่อเลยก็คือเป็นเด็กเสิร์ฟเป็นเด็กเสิร์ฟเลยครับเป็นเด็กเสิร์ฟจบมาป.6 ปุ๊บทำงานผมไม่มีชีวิตวัยรุ่นไม่ได้เที่ยวไม่มีเพื่อนก็ทำงานเลยทำงานตลอดครับพอบะหมี่เสร็จปุ๊บก็ย้ายไปอยู่จันทร์ไปเก็บเงาะเสร็จปุ๊บก็ไปทำงานปั๊มเป็นเด็กปั๊มทำงานเด็กปั๊มแล้วก็ย้ายกลับมาอยู่ที่ซอยเรวดีมากับเพื่อนมาทำงานโรงงานกระเป๋าทำงานโรงงานกระเป๋าเสร็จปุ๊บก็ไปทำงานโรงงานน้ำโพลาริสเป็นกรรมกรนะครับทำงานร้านโพลาริสเสร็จปุ๊บก็ว่างงานแล้วก็ไปอยู่พันทิพย์พลาซ่าจะเป็นเด็กเข็นคอมพิวเตอร์ครับเวลาเขาซื้อคอมเสร็จปุ๊บก็ต้องมีเด็กไอเนี้ยเข็นคอมไปส่งที่รถครับแล้วก็อยู่ไปจนครูพักรักจำไปเป็นช่างซ่อมคอมลงโปรแกรมช่างซ่อมคอมพิวเตอร์ลงโปรแกรมครับแล้วก็ช่วงยุคแผ่นผีมาครับจากร้านคอมพิวเตอร์ก็กลายเป็นร้านแผ่นผี แผ่นผีซีดีเถื่อนตอนนั้นนะครับแล้วร้านก็ปิดตัวลงไปจากร้านคอมพิวเตอร์เป็นช่างซ่อมคอมเสร็จปุ๊บก็ตกงานเพราะว่ามันไปทำงานที่ไหนไม่ได้อายุเริ่มเยอะประสบการณ์ก็มีแต่วุฒิการศึกษามันไม่ได้ไปสมัครงานที่ไหนก็ยากก็เลยเคว้งเสร็จปุ๊บก็ไปเล่ร่อนนี่เล่ร่อนเลยครับเป็นเล่ร่อนแบบนอนตามห้างนอนตามอะไรพวกเนี้ยแล้วก็นอนตามห้างหมายถึงชั้นใต้ดินอิมพีเรียลลาดพร้าวสมัยก่อนมันจะมีผับแล้วมันเปิด24ชั่วโมงก็จะมีม้าหินยาวๆหน้าผับอะครับผมก็นอนอยู่ที่นั่นแหละเพราะว่าข้างบนมันเป็นเปิดท้ายขายของก็จะมีพวกของมาขายอันนั้นก็เป็นจุดเปลี่ยนในชีวิตผมเหมือนกันเพราะว่าผมไปอยู่ที่นั่นนานแล้วรู้จักกับยามรู้จักรปภรู้จักพ่อค้าแม่ค้าเยอะจนได้ไปสมัครงานที่ร้านขายเทปมือสองร้านหนึ่งที่มันเป็นโต๊ะเล็กๆอะไรเงี้ยครับมารู้ว่านั่นคือพี่แฮงโอเวอร์คือมือขวาพี่ป๋องในสมัยในที่ช็อคเดอะช็อคณตอนนั้นเวลาออกนอกสถานที่หรือว่าจัดรายการแทนก็จะเป็นพี่แฮงโอเวอร์ก็เป็นลูกน้องพี่แฮงขายเทปอยู่ตรงนั้นครับจนพี่แฮงมาบอกว่าเฮ้ยพอดีพี่ป๋องแกจะเปิดร้านสาขา2สาขาแรกคือร้านเดอะช็อคอตกแล้วก็จะเปิดสาขา2คือเดอะช็อคคลับหนโยธิน12ครับยังไม่มีคนงานเดี๋ยวกูจะฝากมึงไปกับพี่ป๋องก็รอจนกระทั่งวันฮาโลวีนครับผมจำปีไม่ได้ผับเนี้ยชั้นใต้ดินเขาจะจัดงานฮาโลวีนโดยเชิญสมัยก่อนก็จะเป็นพี่ป๋องแหละพองานฮาโลวีนเนี่ยงานชุกก็จะไปตามผับอะไรเนี้ยมาปรากฏตัวที่นั่นตอนประมาณสักตี 2ก็รอกับพี่แฮงครับจนกระทั่งพี่ป๋องมาแล้วพี่แฮงก็ฝากผมไปอยู่กับพี่ป๋องก็คือไปเป็นเหมือนกับพนักงานเสิร์ฟอยู่ที่ร้านเลยแล้วพี่ป๋องก็ให้เงินก้อนแรกผมนะวันนั้นจากคนเล่ร่อนจากคนไม่มีตังค์นะจากคนแบบเคว้งไม่เคยเก็บเงินนะครับทำงานมาเท่าไหร่ไม่เคยเก็บเงินเพราะเที่ยวหมดกินหมดเราไม่เคยเป็นชีวิตวัยรุ่นพอมีเพื่อนมีเงินเราก็เที่ยวกินหมดผมอ่านที่พี่ให้สัมภาษณ์แม้กระทั่งเล่นยาก็ผ่านมาหมดแล้ว แต่ช่วงเด็กปั๊มอันนั้นหนักแล้วก็จนพี่ป๋องให้เงินมาก้อนแรก500เพื่อไปซื้อเสื้อผ้าอะไรเงี้ยแล้วก็ไปอยู่กับแกนั่นแหละครับเป็นจุดเริ่มต้นของที่ไปอยู่ร้านเดอะช็อคคลับผลโยธิน12ไปเป็นพนักงานเสิร์ฟก็อยู่ประมาณสัก2 ปีนะครับจนกระทั่งพี่ป๋องก็จะเวลาแกไปจัดรายการดึกๆก็จะมีทีมงานแต่บางทีทีมงานก็มาไม่ครบอะไรเงี้ยก็มาถามที่ร้านว่าเฮ้ยคืนนี้ใครไปกูไหมหรือกูไปจัดรายการเนี่ยเราก็อยากไปอยู่แล้วเพราะเราฟังรายการอยู่แล้วไงก็มีโอกาสได้ไปที่สถานีหลังดับเพลิงสุริสารคสทบคลาสสิกมากครับเป็นค่ายทหารเข้าไปโคตรน่ากลัวกลางคืนเปลี่ยวๆเงาตึกเก่าๆแล้วก็ไปอยู่หลังไมค์ช่วยพี่ป๋องจัดเตรียมของถือกล่องจัดรายการเด็กตามถือของนะครับก็ไปเรื่อยจนมีโอกาสได้ตะโกนพูดออกหน้าไมค์น้องแจ็คเป็นไงบ้างครับตะโกนอยู่ไกลๆแค่นั้นนะแล้วก็มีโอกาสพูดบ่อยๆแล้วก็
ช่วงท้ายรายการ The Shock สมัยนั้นนะครับเขาจะมีช่วงตอบจดหมายก็จะมีทีมงาน The Shock ก็จะมานั่งอีกห้องนึงพี่ป๋องจัดอีกห้องนึงแล้วก็มีกระจกกั้นแล้วก็มีอีกห้องนึงทีมงานก็จะมารวมตัวอยู่ห้องนี้ก็จะคอยฉีกจดหมายสมัยก่อนเนาะมันก็เป็นจดหมายครับเปิดก๊กก๊กอ่านแล้วก็เราก็ได้มีโอกาสเข้าไปแจมนิดหน่อยในฐานะน้องใหม่ครับได้พูดครับกูไม่กล้าพูดหรอกครับพูดได้คำเดียวคือครับมันเกรงอ่ะเวลาจะพูดไมค์ทีก็ต้องเอาปากไปจ่อไมค์อย่างเงี้ยเราก็ไม่รู้วิธีการอะไรอย่างเงี้ยครับจนกระทั่งเราดูวิธีการพูดเป็นอย่างนี้ด้วยความที่ผมเป็นคนชอบจำมั้งครับผมอยู่ข้างหลังพี่ป๋องใช่ครับแล้วผมดูพี่ป๋องจัดรายการอย่าลืมว่าทุกเสาร์อาทิตย์ณตอนนั้นคือทุกเสาร์อาทิตย์ก่อนที่จะมาเป็นทุกวันนะครับดูแกจัดรายการดูแกทำนู่นสไลด์เวลาแกสไลด์ลงแกถึงพูดเสร็จปุ๊บไม่มีอะไรพูดแกสไลด์ซาวขึ้นเว้ยแกทำอย่างเงี้ยจนแบบโอเควิธีการทำแบบนี้จนกระทั่งวันหนึ่งพี่ป๋องแกเรียกชื่อผมโดยให้ผมไปหยิบแผ่นซีดีแล้วทุกอย่างก็ไม่รู้บอกไอ้น้องแจ็คไปหยิบเรียกผมน้องแจ็คไปหยิบแผ่นซีดีข้างหลังพี่หน่อยสิผมก็ครับก็หยิบขึ้นมาน่าจะเปิดเพลงผีอะไรสักเพลงหนึ่งครับก็หยิบขึ้นมาปุ๊บยื่นให้แกบอกคุณผู้ฟังจำชื่อเด็กคนนี้ไว้นะครับนี่แจ็คสายสิญจน์แฮ่แกพูดเรียกชื่อผมครั้งแรกหมายถึงแล้วก็ตั้งฉายาให้เลยทันทีซึ่งทีมงานเดี๋ยวช็อกทุกคนจะต้องมีฉายาผีมีหนูผีติ๊กตองเหลืองวีเวตาลเดียพิวคิวทาโร่สมัยก่อนนะครับครับแจ็คมันจะอะไรได้อ่ะแกก็เลยแบบคงคิดมาเร็วๆมั้งแจ็คสายสิญจน์ณตอนนั้นทุกคนก็ในทีมงานก็เรียกผมแจ็คสายสิญจน์ว่าไงสายสิญจน์ว่าไงสายสิญจน์อะไรอย่างเงี้ยครับจนกระทั่งผมก็ได้มีโอกาสแจมไมค์บ่อยขึ้นตอบจดหมายบ่อยขึ้นได้มีโอกาสพูด2 ต่อ 2กับพี่ป๋องบ่อยขึ้นคือรับส่งกันนะครับร่วมจัดรายการกันอะไรอย่างเงี้ยครับเป็นลูกคู่เรื่องแรกที่จัดรายการคู่กันแล้วมันดังณตอนนั้นเลยคือผีช่องแอร์ที่มันเคยดังอยู่ช่วงหนึ่งแล้วมันกลายเป็นหนังด้วยผีช่องแอร์ดังมากนะตอนนั้นนะครับแล้วมันก็กลายเป็นไวรัลขึ้นมาเราก็อยู่ในเหตุการณ์นั้นมาตลอดจนกระทั่งมาถึงจุดเปลี่ยนวันหนึ่งคือเราอยู่มาเข้าสถานีบ่อยจนพูดไมค์ได้อะไรได้แล้วครับวันนั้นก็เตรียมตัวมาจัดรายการพี่ป๋องพี่แฮงค์ผมขับรถมาแล้วก็มีทีมงานไมค์คนจำไม่ได้วันนั้นเป็นนุหรือว่าวีก็ไม่รู้พอมาถึงปุ๊บห้องจัดรายการพี่ป๋องวางกล่องปุ๊บไอ้แจ็คคืนนี้มึงจัดรายการนะวะอะไรนะพ่อมึงจัดรายการเดี๋ยวกูมีธุระกูต้องไปธุระกูต้องไปต่างจังหวัดด่วนเลยงานด่วนเลยก็โหแล้วนะมึงจัดรายการอารมณ์แกคือเหมือนแกถีบผมลงน้ำแล้วแกไปเลยครับให้ผมว่ายน้ำเองอ่ะแล้วผมก็จัดงงว่าผมจะต้องทำยังไงไงคือผมอยู่ข้างหลังพี่ป๋องมาโดยตลอดแล้ววันนั้นต้องนั่งจัดรายการเอง3 ชั่วโมงเที่ยงคืนถึงตี 3แต่เราจำได้ว่าเปิดไมค์ยังไงสไลด์ยังไงเปิดเพลงอะไรยังไงซาวเปิดยังไงสมัยก่อนซาวเดอะช็อคเปิดรายการนี้ต้องเป็นแผ่น2 แผ่นต่อกันซาวนึงจะเป็นอาจารย์ปราดครับเป็นเสียงกีตาร์เสียงฟ้าผ่าเปรี้ยงเป้งพอเสียงฟ้าผ่าเป้งเสียงเสร็จปุ๊บต้องดันอีกซาวนึงขึ้นมาเป็นซาวสยองขวัญมันต้องต่อให้แล้วเราจำได้หมดพอถึงเวลาปุ๊บเปิดไมค์ผมจำได้ว่าวันนั้นผมพูดอะไรก็ไม่รู้ครับ3 ชั่วโมงน้ำไหลไฟดับคนเพจมาด่าแบบด่าแรงอ่ะจัดรายการนี้ไปกินนมแม่นอนไปจัดรายการนี้ดูนี่โอ้โหด่าแบบมีคนเพจมาด่าครับแต่วันนั้นก็จัดได้แต่ไม่ดีหรอกครับเพราะมันพูดอะไรก็ไม่รู้ผมยังจำไม่ได้ทุกวันนี้ผมเพราะวันนั้นผมพูดอะไรไปบ้างพูดแบบรู้อย่างเดียวว่าจัดรายการห้ามเดทแอร์อันนี้คือกฎเหล็กของดีเจนักจัดรายการวิทยุมันก็เลยไม่มีเดทแอร์เลย พูดอะไรก็ไม่รู้จริงๆพูดแบบไม่หยุดกลัวเดทแอร์พูดแบบต่อจนผมเดาว่าคนคงรำคาญพูดไม่หยุดมันไม่มีจังหวะครับคนเล่าอยู่ก็จะพยายามจะแทรกกลัวเดทแอร์ครับก็ผ่านมาได้คืนนั้นอีกวันหนึ่งแกมาโซโลสเลมาเลยป๋องช่วงเย็นๆแล้วมาถึงแกก็มานั่งอ่านแชทโอ้โหมึงหนักเหมือนกันเนี่ยโดนด่าไม่เป็นไรใครมาจัดก็โดนด่าวันนั้นสมัยก่อนจะมีพี่เอ๋แวมไพร์มาจัดก็โดนด่าพี่แฮงค์มาจัดก็โดนด่าเพราะฉะนั้นไม่แปลกเลยมึงคือเด็กใหม่แล้วมาจัดรายการมันเป็นรายการเฉพาะยังไงมันก็โดนด่าอยู่แล้วก็ผมก็มารู้ว่าวันนั้นพี่ป๋องไม่ได้ไปธุระไปเที่ยวพัทยา อันนี้เรื่องจริงไปเที่ยวพัทยากับพี่ที่ทำหนังสือพิมพ์คือเขาชวนไปเที่ยวแหละแล้วก็ไปคือเรียกว่าแบบ
กูไปอะรายการอะไรช่างมันเถอะให้มึงจัดไปแล้วก็ไปเที่ยวอะไรอย่างเงี้ยครับก็เป็นครั้งแรกที่ได้จัดรายการแล้วก็เป็นประสบการณ์ใหม่ของการจัดรายการหลังจากนั้นก็ได้โอกาสเรื่อยๆนะเพราะป๋องไม่ได้ว่าอะไรเลยจัดดีไม่ดีแกก็สอนมาตลอดแล้วก็จัดคู่แกมาตลอดออกนอกสถานที่รายงานสดแล้วก็คู่กับแกมาโดยตลอดจนกระทั่งก็เริ่มจัดแทนแรกๆก็นานๆทีพักหลังก็ถี่ๆขึ้นแรกๆคนไม่ยอมรับคนก็ด่าจนกระทั่งแบบพอจัดไปนานๆคนเริ่มยอมรับและแยกเสียงไม่ออกแล้วครับว่าระหว่างเสียงผมกับเสียงพี่ป๋องเหมือนกันเดะจังหวะน้ำเสียงโทนอารมณ์ผมได้เข้ามาหมดวิธีการเว้นวรรคเขย่าตัวมือไม้ผมได้เขาหมดเอามาทุกระเบียบนิ้วเอามาทุกอย่างครับทุกวันนี้ก็เป็นเคยถามพี่ป๋องไหมครับว่าจริงๆวันนั้นน่ะไปเที่ยวหรืออยากให้เราบินผมไม่เคยถามผมไม่เคยถามคำถามนี้คือแกแค่บอกว่าแกไปเที่ยวแกแค่บอกแค่นั้นเลยว่ากูไปเที่ยวพัทยาหรือมันอาจจะอยากให้ผมบินมั้งไม่รู้ผมไม่รู้นะวันนั้นไม่เคยถามเรื่องนี้ไม่เคยอยู่ในหัวเลยครับรู้แต่ว่าวันนั้นมันโดนถีบตกน้ำแล้วให้ว่ายน้ำเองหรือมันอาจจะเป็นอย่างนั้นก็ได้ครับเพราะว่าผมแค่ฟังแล้วผมก็วิเคราะห์จากเท่าที่ผมรู้จักพี่ป๋องแล้วกันนะก็แค่รู้สึกว่าจริงๆแกให้ความสำคัญกับงานแกมากอยู่แล้วอะไอไปเที่ยวอะผมว่ามันปฏิเสธได้อยู่แล้วอะแต่ผมแค่ว่าหรือมันถึงเวลาแล้วไงก็อาจจะเป็นไปได้แต่นั้นด้วยความที่เราเด็กอะครับผมไม่ได้สนใจข้อมูลนี้เลยนะว่าผมอยากวันหนึ่งผมจะถามเหมือนกันว่าวันที่พี่ให้ผมจัดรายการวันแรกอะพี่ตั้งใจไปเที่ยวจริงๆหรือพี่ตั้งใจให้ผมจัดรายการจริงๆเป็นคำถามที่อยากถามเหมือนกันขอบคุณครับขอบคุณสำหรับคำถามนี้เอาจริงๆจริงดีไม่เคยมีคำถามนี้อยู่ในหัวรู้อย่างเดียวว่าวันนั้นข้อมูลที่แกใส่มาในหัวผมคือแกไปเที่ยวพัทยาและเรารู้แค่ว่าห้ามเดทแอร์เว้ยใช่ห้ามเดทแอร์จัดรายการคือมึงอย่าเดทแอร์นะมึงทำไงก็ได้มึงอย่าเดทแอร์มึงอย่างเงียบแต่ไม่มันอย่าตายไหมเขาบอกอย่าตายไหมโอ้แต่ไม่โดนด่าวันนั้นก็ไม่มีวันนี้นะพี่ใช่ไหมสุดยอดนะพี่แจ็คนะแต่ณสมัยนั้นนะครับก็เข้าใจได้วันนี้เดอะโกสต์กำลังจะไปทิศทางไหนต่อครับหนังก็กำลังมาละถูกไหมครับอันนี้คือหมายถึงว่าเปิดเป็นบริษัทของ The Ghost เองป่ะใช่ครับเป็นบริษัทร่วมเป็นโปรเจกต์ร่วมครับ Ghost Light ชื่อว่า Ghost Light ทำแต่หนังผีหนังสยองขวัญอย่างเดียวซึ่งข้างบ้านนี่คือเรื่องแรกประเดิมเรื่องแรกครับแล้วกำลังจะมีอีกเรื่องนึงจะเปิดเนี่ยกล้องพรุ่งนี้ละวันที่10คำสารภาพของหมอผีอันนี้ฉายปีหน้าปี69อันนี้เรื่องเล่าของครูตรีครับก็เป็นเรื่องเล่าจากนักเล่าใน The Ghost ใช่ครับเหมือนกันใช่ครับอันนี้อีกบริษัทนี้อันนี้ทำกับทาง M Studio แล้วก็ MI Group แล้วจริงๆแล้ว The Ghost ผมเชื่อว่าจักรวาล The Ghost มันกำลังจะไปไหนต่อครับนอกจากทำหนังแล้วหรือมีแผนไหมฮะหรือมีเป้าไหมหรือว่ามันเดินทีละสเต็ปพี่แจ๊คผมว่าผมไม่อยากก้าวกระโดดจักรวาล The Ghost มันจะถูกวางไว้ว่าตอนนี้เราจะทำเข้าสู่วงการภาพยนตร์อุตสาหกรรมภาพยนตร์แบบเต็มรูปแบบเพราะฉะนั้นสเต็ปต่อไปคือเราต้องเข้าอุตสาหกรรมภาพยนตร์ให้ได้มันอาจจะซักเซสไม่ซักเซสสำเร็จหรือไม่สำเร็จไม่รู้ครับแต่มันมาแล้วมันถึงเวลามันถึงโอกาสสภาพกำลังพร้อมทุนพร้อมอะไรพร้อมจังหวะมันพร้อมแล้วผมว่าเราต้องลองเพราะมันคือหนึ่งในความฝันที่ผมกับพ่อป๋องเคยคุยกันสมัยนานมาแล้วว่าวันหนึ่งถ้ามันมีเรื่องเล่าในรายการเราถูกหยิบยกเอาไปทำเป็นหนังใหญ่แล้วให้คนดูมันคงจะมีความสุขเนาะวันเนี้ยผมว่ามันถึงเวลาที่มันได้แล้วมันต้องไปตรงนั้นให้ได้แล้วเพราะฉะนั้นสเต็ปต่อไปคือเราจะเป็นสตูดิโอผลิตภาพยนตร์เต็มรูปแบบไม่ใช่ว่าจะมาแค่จากเรื่องเล่าอย่างเดียวนะครับมันอาจจะมาจากไอเดียหรือจะมาจากอะไรก็แล้วแต่พอยต์ของเราคือจะไม่ทำหนังนอกกรอบความตื่นเต้นสยองขวัญจะต้องเป็นความลี้ลับตื่นเต้นสยองขวัญหรือแนวผีเท่านั้นเอาให้มันเป็นตัวตนของ The Ghost Radio เหมือนต่างประเทศจะมี Bram House ประเทศไทยยังไม่มี Bram House Ghost Light ผมอยากให้มันคือ Bram House ของไทยซึ่งข้างบ้านก็กำลังไปได้สวยด้วยเนาะสวยครับสวยในแบบที่เกินความคาดหวังเพราะว่าหนังไม่ได้ฟอร์มยักษ์อะไรมากมายเอาจริงๆทำเท่าที่ทุนเราพอทำได้ครับหนังมันถูกกำหนดให้มันอยู่ในกลางๆแต่ไม่ได้ด้อยไม่ได้แบบว่าทุนน้อยไม่ให้มันอยู่กลางๆให้มันพอไปได้ให้มันมีโปรดักชันเรื่องของนักแสดงอะไรพวกเนี้ยมันก็
ปรากฏว่าพอมันฉายไปครับ มันไปโดนเส้นคนมั้งคนชอบดูหนังผีแนวตุ้งแช่ชอบดูหนังผีแบบที่พี่ขมทำอะไรอย่างเงี้ยครับผมยังไม่ได้ถามพี่แจ็คเลยว่าเพราะว่าพี่แจ็คถามผมพี่แจ็คกลัวผีไหม ผมเป็นคนกลัวผีครับ กลัวผีแต่เป็นคนที่อยู่กึ่งกลางระหว่างเชื่อกับไม่เชื่อผมไม่สามารถที่จะทำให้ตัวผมเองเชื่อเรื่องผีได้ 100% และไม่สามารถที่จะทำตัวเองให้ไม่เชื่อเรื่องผีได้ 100% เพราะถ้าผมเดินไปทางไหนทางหนึ่งอ่ะผมจะทำงานไม่ได้ผมจะจัดรายการไม่ได้ถ้าวันนี้ผมเชื่อเรื่องผีไปเลยอ่ะมันจะกลายเป็นรายการ The Ghost Radio งมงายทุกอย่างคือผีหมดมันจะไม่ได้ตรงกลางเลยครับหรือถ้าวันนี้ผมไม่เชื่อเรื่องผีเลยจะไปทำรายการผีเพื่ออะไรมันก็จะมีคนถามว่าจะทำไมวะมันไม่อินอ่ะมันไม่เชื่อเพราะฉะนั้นผมจะอยู่ตรงกลางผมจะคอยบอกคนฟังเสมอว่าทุกเรื่องที่คุณฟังอ่ะคุณต้องใช้ดุลยพินิจของตัวเองคุณอย่าให้ใครมาตัดสินผมก็ไปตัดสินให้ไม่ได้ว่าเรื่องนี้หรือเรื่องจริงหรือไม่จริงหรือใช่หรือไม่ใช่แต่ผมจะช่วยบอกในเรื่องของบาปบุญคุณโทษกฎแห่งกรรมอันเนี้ยมันมีอยู่ในทุกเรื่องอยู่แล้วเพราะนั้นพอยต์ของมันในการฟังเรื่องผีครับฟังเอาสนุกฟังเอาบันเทิงแล้วก็ฟังให้รู้เรื่องของบาปบุญคุณโทษจบแล้วพอแล้วถ้าถามพี่แจ็คว่าคนกลัวผีเพราะอะไรอ่ะพี่ในมุมคนที่ฟังเรื่องผีมาเยอะเหลือเกินจริงๆแล้วสมัยก่อนอ่ะคนกลัวผีเพราะว่าการปรากฏตัวของผีส่วนตัวผมนะด้วยความที่เขาอาจจะมาในรูปลักษณ์ของตอนที่เขาตายแล้วเราเชื่อกันว่าผีไม่มีเงาไม่เห็นตัวเองเขาไม่รู้หรอกว่าการปรากฏตัวของผีอ่ะการปรากฏตัวของเขามันออกมาน่ากลัวขนาดไหนเขาตายสภาพแบบไหนเขาออกมาแบบนั้นนั่นคือสิ่งที่คนกลัวแต่ทุกวันนี้ครับความกลัวของคนมันเปลี่ยนไปแล้วกลายเป็นว่าพอเราฟังเรื่องผีมากๆอ่ะคนกลัวคนมากกว่าผีคนน่ากลัวกว่าผีครับผีในยุคนี้ไม่สามารถทำให้คนตายได้แต่คนน่ะสามารถฆ่ากันทำให้คนตายได้ทำให้คนทะเลาะกันได้ทำให้คนเกลียดกันได้พี่น้องแท้ๆยังฆ่ากันตายเพียงเพราะว่าแย่งสมบัติที่มันจะต้องแย่งกันในครอบครัวครับแล้วมันก็โยงไปถึงเรื่องของกฎแห่งกรรมผมเชื่อว่าคนสมัยนี้กลัวเวรกรรมที่มันมากับเรื่องเล่าหลายๆเรื่องผมฟังหลายๆเรื่องแล้วก็เชื่อว่าคนฟังหลายๆเรื่องที่ร่วมกันฟังครับมันจะมีบทสรุปหนึ่งที่มันไม่สวยสำหรับการที่เราไปทำอะไรก็แล้วแต่และไปทำให้คนนั้นเดือดร้อนไปเบียดเบียนคนอื่นผลสุดท้ายคุณหนีเวรกรรมเหล่านั้นไม่พ้นคนอินกับเรื่องนี้มากกว่าที่จะไปกลัวรูปลักษณ์ของผีอันนั้นคือความตื่นเต้นไปละแค่ความตื่นเต้นแบบโอ้ยผีจะออกมาแบบไหนวะผลสุดท้ายพอมันจบเรื่องเกี่ยวกับกฎแห่งกรรมเมื่อไหร่อ่ะคนจะกลัวแล้วผมเจอครอบครัวสมัยเนี้ยครับสมัยก่อนถ้าใครครอบครัวไหนมีเด็กเล็กจะไม่ให้ลูกฟังเรื่องผีงมงายไร้สาระเดอะช็อกโดนบ่อยมากงมงายไร้สาระผมไม่ให้ฟังหรอกแต่พอมาเป็นยุคนี้สมัยเนี้ยครับเขาให้ลูกเขาฟังเพราะเขาไม่ต้องมานั่งสอนเขาไม่ต้องมานั่งสอนลูกไม่ฟังเอาลูกไปนั่งฟังธรรมะลูกไม่ฟังแต่บอกให้ลูกมานั่งฟังเรื่องผีแล้วมันมีเรื่องของกฎแห่งกรรมไปด้วยลูกชอบเพราะฉะนั้นกลุ่มคนฟังรุ่นใหม่ที่เป็น Gen Z ของ The Ghost Radio ตอนนี้เยอะมากเด็กรุ่นใหม่ผมเดินไปในโรงเรียนเนี่ยเด็กกรี๊ดผมนึกว่าดาราเกาหลีเข้ามาจริงๆแล้วแบบพี่แจ๊คแบบจริงๆอันนี้มันเรื่องจริงนะแบบโอ้เด็กสมัยนี้เขาฟังจริงๆนะมัธยมประถมฟังหมดเฮ้ยทำไมถึงฟังเรื่องผีอ่ะก็พ่อแม่เปิดให้ฟังครับส่วนมากจะเป็นอย่างนั้นพ่อแม่แนะนำให้ลูกฟังบางคนแบบเนี่ยหนูฟังพี่ตั้งแต่อยู่ในท้องก็ฟังพี่ตั้งแต่อยู่ในท้องเลยนะเกิดมาก็ยังฟังอยู่เหมือนเดิมหนูฟังแล้วมันก็เพลินดีมันได้ข้อคิดอะไรหลายอย่างการฟังเรื่องผีงั้นผมขอแบบข้อสุดท้ายครับข้อดีของการฟังเรื่องเล่าผีเนี่ยหรือการดูหนังผีครับข้อดีที่สุดหรือข้อดีของมันคืออะไรสมัยก่อนผมใช้ชีวิตเละเทะนะสมัยก่อนนะครับผิดศีลทุกข้ออะไรที่มันเป็นศีลที่ผมผิดหมดแล้วศีลข้อหนึ่งที่ผมเรียนรู้มันมาตลอดว่าเมื่อไหร่ก็แล้วแต่ถ้าคุณผิดศีลข้อ3ผิดศีลข้อ3คือการผิดลูกผิดเมียชาวบ้านเขาอ่ะมันจะก่อให้เกิดภัยมาถึงตัวเองได้มันสามารถทำให้คนฆ่ากันตายได้มันคือเวรกรรมที่หนักหนาสาหัสมากๆเพราะฉะนั้นพอผมฟังเรื่องผีมากๆสิ่งที่ผมได้และผมเชื่อว่าคนฟังได้ก็คือการที่เราจะรักษาศีลไว้สักข้อหนึ่งอันนี้ไม่ได้พูดเอาหล่อนะครับ
ผมผ่านตรงนั้นมาผมรู้แล้วว่าพอเราไปผิดศีลข้อ3ข้อที่มันหนักๆมากๆอ่ะมันทำให้ชีวิตเราพังวันเนี้ยคุณจะผิดศีลข้อไหนก็ได้ผมเคยไปเรียกว่าไปถือศีลเจอพระรูปหนึ่งท่านก็บอกว่ามึงรักษาศีล5ไม่ได้หรอกวันเนี้ยมึงยังต้องทำงานมึงต้องไปเจอคนเจอสังคมมึงต้องกินเหล้าไหมกินมึงต้องพูดโกหกเพื่อให้คนสบายใจไหมใช่ครับมึงต้องทำนู่นทำนี่แต่ศีลข้อหนึ่งที่มึงต้องรักษาไว้เลยนะอย่าให้มันหายไปเลยคือศีลข้อ3มันคือสิ่งที่ผมยึดถือมาตลอดว่าพอมันรักษาศีลข้อ3ได้อะมันทำให้เรารู้สึกสบายใจครับแล้วเรารู้สึกปลอดภัยกับการเอาไปในสังคมมากสมัยก่อนพอมันผิดศีลข้อ3เราต้องระแวงแล้วนะจะโดนหัวใครมากระทืบหรือเปล่าจะโดนอะไรหรือเปล่าวะนั่นคือสิ่งที่ผมได้จากการฟังเรื่องผีครับบาปบุญคุณโทษกฎแห่งกรรมแล้วก็ไม่ทำให้ใครเดือดร้อนไม่เอาเปรียบใครไม่โกงใครเพราะฉะนั้นถ้าคุณไปทำสิ่งเหล่านี้คุณหนีเรื่องพวกนี้ไม่พ้นวันหนึ่งคุณได้รับกลับคืนแน่ๆไม่ช้าก็เร็วไม่ชาตินี้ก็ชาติหน้าแต่ถ้าสิ่งเหล่านี้มันกลับคืนไปหาคุณแล้วอ่ะคุณต้องรับมันให้ได้นะเวรกรรมอ่ะเวลามันทำงานอ่ะมันไม่ได้มาทีเดียวมันมารอบด้านผมเคยเจอมาแล้วผมรู้ขอบคุณครับพี่แจ็คขอบคุณครับ